สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับถกกันต่อนะฮะประเด็นเรื่องของการเมืองการจัดตั้งรัฐบาลเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับก็มีข่าวเล่าข่าวลือบอกว่ามีไอ้โม่งนี่แหละไปดีลนะฮะกับงูเขียวคุณผู้ชมอาจจะสงสัยแต่ถ้าใช้คำว่างูเห่าล่ะครับมีการออกมาเปิดเผยนะฮะว่ามีไอ้โม่งพยายามที่จะไปติดต่อคนของพรรคกล้าทำนะครับสนใจมาอยู่กับเราหรือไม่นะแต่เขาบอกว่านะครับไอ้งูเขียวให้ระวังนะเป็นงูเขียวหางไหม้อาจจะแว้งมากัดก็ได้นะฮะนี่คือหนึ่งกระแสแล้วต้องรอดูนะครับว่าท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านจะกลับมานะฮะจากการไปดูแสงสีเขียวเนี่ยแสงเหนือนี่นะฮะกลับในค่ำคืนนี้หรือเปล่าเพื่อพรุ่งนี้จะเข้าไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอน 10 โมงเช้าตามที่มีการคาดการณ์หรือไม่และถ้าท่านกลับมาจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรหรือไม่ยังคลุมเครืออยู่นะครับว่าสุดท้ายพรรคกล้าทำจะร่วมรัฐบาลภูมิใจไทยหรือไม่แน่นอนฮะมีการไปถามท่านพิพัฒน์ราชกิจประการถามท่านนายกอนุทินนะครับรวมถึงคนของพรรคกล้าทำด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะฮะว่าสุดท้ายสุดรัฐบาลจะมี 58 เสียงจากพรรคกล้าทำหรือไม่แต่ที่แน่ๆวันนี้ผมได้รับเกียรติจาก2ท่านครับท่านแรกครับท่านบอกชัดเจนนะฮะโกงเจอกูแล้วเมื่อวานนี้ผมก็ได้พูดไปในรายการแล้วนะครับว่าท่านออกมาชัดเจนบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมเอาเสียงผมไปร่วมรัฐบาลอนุทินล่ะผมไม่ได้บอกจะไปซะหน่อยวันนี้ท่านอยู่ในรายการนะครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับพี่เสรีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับท่านเป็นอดีตโฆษกรัฐบาลนะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีหรือผู้การปุณครับสวัสดีครับผู้การปุณครับขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับท่านเสรีผมถามแบบตรงไปตรงมาเลยท่านบอกว่าท่านจะไม่ร่วมแน่นอนกับรัฐบาลชุดนี้แล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเอาเสียงของท่านไปรวมในวันเสาร์ที่ผ่านมาที่มีการเปิดเผยไม่ได้บอกกล่าวกันเลยใช่ไหมไม่คุยเลยไม่เคยแล้วก็นอกจากจะไม่บอกกล่าวแล้วก็อยู่ดีไปรวมกันเนี่ยเสียมารยาทมากนะเอาอย่างนี้ท่านด้วยความเคารพนะผมข้ามช็อตเลยถ้าสมมุติเกิดเขาวันนี้มาคุยกับท่านครับหนึ่งเสียงก็มีความหมายนะท่านเสรีครับมาร่วมกับเราเอาไหมครับไม่เอาเพราะตลอดการเลือกตั้งไม่ต้องมาเอาไกลเลยนะหรือถ้าเอาไกลก็ได้ใช่ไหมเอาใกล้ๆกันนี่ก็กันนะเอาใกล้ๆก็ได้มีข่าวเรื่องการโกงการทุจริตมากมายเลยนะไอ้เรื่องการซื้อเสียงน่ะก็เห็นก็มีเกือบทุกพรรคนะโดยเฉพาะพรรคใหญ่ๆใช่ไหมนะแต่ว่าไอ้เรื่องโกงมากกว่านั้นก็คือหลังจากการที่ยุบสภาไปใช่ไหมก็มีการย้ายข้าราชการเพื่อเตรียมการเลือกตั้งอะไรต่างๆมากมายเลยย้ายผู้ว่า50 กว่าจังหวัดย้ายปลัดจังหวัดในอำเภอ200 กว่าตำแหน่งใช่ไหมย้ายผู้ว่าบุรีรัมย์มาเป็นที่ปรึกษาปกครองใช่ไหมเอาในอำเภอมาเข้ามาควบคุมช่วยเหลือการเลือกตั้งเอาในอำเภอมาช่วยจัดนะกรรมการหมู่บ้านประจำเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทุกหมดแม้กระทั่งการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเนี่ยยังไปใช้ลงพิมพ์ของอาสารักษาดินแดนที่รัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้บัญชาอยู่เลยทั้งที่ไม่เคยพิมพ์งานมาตั้ง40 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ยังมีข้อกล่าวหาว่ามันบัตรที่มันไม่เป็นความลับนี่ถูกไหมฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากโกงปกติทั่วไปนะยังโกงอย่างด้วยทั้งระบบอย่างเงี้ยพี่เสรีรับไม่ไหวหรอกงั้นผมขอไปทีละประเด็นนะฮะเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายต่างๆเนี่ยอันนี้คือเขาสามารถปฏิบัติได้ตามกฎหมายถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าอันนี้เป็นการโกงได้หรือไม่ท่านคือถ้าปฏิบัติตามกฎหมายมันต้องจบไปแล้วล่ะนะพอแต่งตั้งประจำปีจบแล้วก็จบแล้วมันไม่ควรว่าพอจะเลือกตั้งกูมาลื้อย้ายใหม่ทั้งหมดหรอกอันนี้มันย้ายเตรียมการเลือกตั้งหมดนี่ใช่ไหมผมเนี่ยแหมถึงจะเกษียณมานานแต่ก็รู้จักคนเยอะแยะใช่ไหมโอกาสไปเลือกตั้งครั้งนี้สารกลางจังหวัดเป็นที่สถานที่สำหรับโกงเลือกตั้งเลยนะก็สารกลางจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคือกับใครแล้วถูกไหมนะเพราะฉะนั้นกลายเป็นที่ซื้อเสียงซื้ออะไรเตรียมการเลือกตั้งเตรียมอะไรทุกอย่างรับไม่ได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นท่านมองว่านี่คือการโกงที่มโหฬารเจอกูเลยเข้าร่วมไม่ได้นี่ไม่รวมถึงการซื้อเสียงทั่วไปนะการโกงทั่วไปเนี่ยที่พี่บอกว่าพรรคนี้ก็มีพรรคนี้ก็มีพรรคนี้ก็มีพรรคใหญ่นะครับไอ้พรรคเล็กอย่างพี่มันไม่มีหรอกถ้ามีไม่ต้องได้มากกว่านี้แล้วถูกไหมนะทีนี้เมื่อทัศนคติเราไม่ชอบคนโกงคนเกเรไปดูประวัติพี่ได้
ราะฉะนั้นจะพี่ไปอยู่ทำงานกับพวกนี้ไม่ได้เลยแล้วยิ่งไปถึงอดีตเนี่ยพี่เคยจับนะคุณเดวินน่ะเมื่อปี 37 กี่ปีแล้วอ่ะ31 ปีแล้ว ครับ ใช่ไหมจับโกงซื้อเสียงน่ะหัวคะแนนติดคุกมาแล้วทั้งนั้น ที่ไปเจอแบงค์ร้อยหนีบกับแบงค์ นั่นแหละ 20 พี่เป็น ใช่ไห ค ม น ฮะ จับเองน่ะ อ่า นะพี่ยังบอกเลยสมัยก่อนพี่ตัวคนเดียวพี่ยังจับได้11 ล้านกว่า ครับ แล้วนี่โอ้โหเป็นหน่วยงานคุมการเลือกตั้งโดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะมีคนเท่าไหร่งบประมาณตั้ง6-7 พันล้านไม่เห็นมันจับใครได้เลยนะกี่ครั้งแล้วต้องมีกกตเนี่ย โอเค เพราะฉะนั้นท่านยืนยันตรงนี้ว่าสุดท้ายสุดก็คือจะเป็นฝ่ายค้าน ไม่ร่วมใช่ไหม อ่าฮะ ไม่ร่วมด้วย โอเค งั้นอีกประเด็นหนึ่งก่อนที่ผมจะไปที่ท่านผู้พันปุ่นนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์มองว่าการปล่อยกระแสข่าวบอกว่ารวมเสียงรัฐบาลได้ 300 เสียงเนี่ยมันเป็นเทคนิคในการบีบพรรคกล้าทำให้เข้าร่วมรัฐบาล แต่ไม่ให้เก้าอี้สำคัญให้กับพรรคกล้าทำทำไมท่านถึงคิดแบบนี้ครับ ก็ก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้นะก็ถ้าพูดตรงๆแล้วก็ตอนจะเลือกคุณที่เป็นนายกก็เอาคุณธรรมนัฐมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วก็ยังตั้งคุณธรรมนัฐเลยเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรถูกไหม ครับ อ้าวก็กล้าตั้งเขาอะตั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้อย่างนั้นอะแต่คุณก็กล้าตั้ง แล้วพอครั้งนี้มาเลือกตั้งเสร็จ ถ้าผลการเลือกตั้งไม่ออกคุณกล้าพูดอย่างนี้ไหมพอเลือกออกมาคุณได้193นะนะครับ ธรรมนัฐ58ถูกไหมนะพอคุณมารวมอย่างนี้เอาเพื่อไทยก็มาด้วยนะแล้วบอกว่า รวมพรรคเล็กๆด้วยเนี่ยนะทั้งหมดรวมทั้งเสรีรวมไทยได้300แล้วกูพอแล้วก็ปล่อยข่าวมาอย่างเงี้ยนะธรรมนัฐจะได้ไม่มีข้อต่อรองใช่ไหม คือเป็นการบีบเป็นการบีบ ใช่ไหม กล้า เพราะว่า ทำไปเรื่อย เพราะว่าถ้าเราดูไปนะภูมิใจไทย193เพื่อไทย74นอกนั้นพรรคเล็กทั้งนั้นเลยใช่ไหมถึงจะรวมพี่ไปด้วยนะ ใช่เสพ พรรคเล็กหมดเลยใช่ไหม ที่ปล่อยออกมาว่ารวมเสรีรวมไทยด้วย ถามว่าถ้ามันได้เท่าไหร่ได้300 เสียง ถ้าบอกพี่ไม่เอาพรรคเหมาลงไม่เอาเหลือ298ใช่ไหม208เพื่อไทยออกมา74มันจะเหลือเท่าไหร่ล่ะ มันไม่ถึง เหลือ ไม่ถึง 224ไม่พอ ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ใช่ไหมไม่พอเพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยดิกูพอแล้วนะ กูไม่จำเป็นต้องพึ่งมึงใช่ไหมถ้ามึงอยากเข้าเหรอไม่เอานู่นไม่เอานี่นะเป็นเครื่องต่อรองอะไรต่างๆทางนองนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาผมเนี่ยไปบีบคนอื่นด้วย ซึ่งผมว่าโอ้ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้นี่ใช่ไหมมันทำไม่ได้หรอกนะผมไม่เหมือนกับไอ้พักน้องผมเนี่ย พักน้องคุณ พักน้องรังสีไงรังสีมันรุ่นน้องผม อ๋อครับท่าน ใช่ไหมรุ่นเท่าไหร่นะน้อง พรรคเศรษฐกิจพรรคเศรษฐกิจ เป็นพลเอกทหาร ฮะ นะโอ้ยกูจะปราบโกงออกกฎหมายใครโกงประหารชีวิต นี่ยังไม่ทันอะไรไปอยู่กับพวกนี้แล้วนะ ก็ ไปอาสาเขาแล้ว แนวทางตรงกันเรื่องของชายแดนไงครับเพราะท่าน เอ้ย ท่านรังสีก็ชัดเจนมารายการหลายรอบ ก็ต้ นะ องดู ก็บอกว่าเราจะดูเรื่องชายแดนเราโอ้โหเรายอมกัมพูชาไม่ได้ ก็ดู ตรง ภาพโกงแล้วไปมอบตัวนะไปที่พักไปใครกับใครไปพบชาดาก็ไม่ให้พบหัวหน้าพักด้วย ชาดาเป็นไงเป็นรัฐมนตรียังไม่กล้าเป็นเลย ต้องให้ลูกเป็นแทน ประวัติเป็นไงก็รู้ใช่ไหม ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรักศักดิ์ศรีของกองทัพบกหน่อย โอเค ใช่ไหมนะต้องรักศีของฐานอากาศฐานเรือ ฮะ พวกเราเราเนี่ยไม่ใช่ว่าปฏิญาณกันทุกวันเลยนะพูดง่ายๆอยู่ในโรงเรียนเนี่ยทุกวันทุกคืนทั้งเช้าทั้งเย็นนะ โอเค แล้วมันไม่เป็นอะไรบื้อๆง่ายๆอะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นโอเคชัดเจนฮะเสรีรวมไทยยังไงก็ไม่รวมรัฐบาล อ่ากั กับพรรคภูมิใจไทย แต่ถ้าสมมติเกิดพลิกขั้วกลายเป็นอีกแกนนำหนึ่งเป็นการจัดตั้งรัฐบาลนั่นอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่าท่าน ใช่ นิดเดียวสั้นๆนิดเดียวฮะก่อนที่ผมไป เพราะว่า ที่คุณ ตอนนี้คุณนิสิตเขาจะจัดอย่างนี้นะ อ่า พี่บอกพี่ไม่เอา อ่า พี่ไม่เอาก็ต้องมาอยู่ฝ่ายนี้ใช่ไหม อ่ะ ถ้าฝ่ายนี้จัดก็ถือว่าอยู่ฝ่ายนี้แล้ว โอเค ใช่ไหม ก็คือไม่ร่วมกับภูมิใจไทยว่างั้นเถอะ ใช่ ทำไมโอเคฮะผู้พันปุ่นวิเคราะห์ในเรื่องของการบีบกล้าทำครั้งนี้ว่าอย่างไร เมื่อกี้เราพูดกัน2 ประเด็น ฮะ ประเด็นแรกคือเรื่องโกง ซึ่งท่านเสรีก็เริ่มตั้งแต่การมองว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ยมันดูว่าไม่ชอบมาพากลละมีการโกงเลือกตั้งหรือเปล่า เหมือนเป็นการวางระบบตั้งแต่ตอนแรกอะไร ทีนี้ผมจะพูดให้มันเข้ากับสถานการณ์การเมืองบ้านเราในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ครับ รวมถึงที่จะต่อไปด้วย ครับ คือมีคำว่า plus ไง plus ถ้าโกง plus หมายความว่ามันมีอะไรนอกเหนือจากที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกมาบ้าง ครับ คือการเลือกตั้งครั้งเนี้ยครับ ครับ ถ้าเกิดสิ่งที่คนสงสัยกันมาก แล้วตอนนี้ไปฟ้องกันน่าจะเป็น10 รายแล้วล่ะ ครับ เรื่องบัตรเลือกตั้ง ครับ ที่มีบาร์โค้ดซึ่งมันสามารถที่จะตรวจสอบย้อนหลังไปถึงคนกาได้ ถามว่าตอนเนี้ยในรายละเอียดของมันน่ะคืออะไร คือเราต้องแยกก่อนนะว่าบัตรเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยมันถามว่ามันจะทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมได้ไหมในเรื่องของ security อ่ะมันทำได้ เพราะ security คือส่วนหนึ่ง
แต่ส่วนที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบ identification มันสอดคล้องกับ security แต่มันไม่ใช่ มันเป็นระบบตรวจสอบย้อนหลังเพราะฉะนั้นตอนนี้มันสามารถทำได้ยังไงบ้างเมื่อสักครู่ท่านเสรีพูดถึงว่าข้าราชการหรือว่าอธิบดีอะไรต่างๆที่ไปแต่งตั้งกันเนี่ยพอแต่งตั้งกันเสร็จเนี่ยการเลือกตั้งครั้งเนี้ยเขาสามารถเช็คได้นะสามารถเช็คได้ถ้าสามารถไปดูต้นขั้วได้ สามารถรู้กับคนในกรรมการประจำหน่วยได้เพราะทุกคนตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าใครไปเลือกตั้งที่หน่วยไหนถูกไหม ครับ พอรู้ว่าเลือกที่หน่วยนี้เนี่ยอยากรู้ว่าปลัดกระทรวงเนี้ยรักฉันจริงหรือเปล่า เลือกฉันจริงหรือเปล่า อธิบดีคนนี้รองอธิบดีคนนี้บอกว่าโอ้โหศรัทธาฉันมากจะเลือกฉันจะสนับสนุนอย่างงู้นอย่างนี้ปรากฏว่าแอบไปเลือกพรรคอื่นเนี่ยเขาเช็คได้เลยพอรู้หน่วยเลือกตั้งที่คนนี้ไปเลือก ไปดูต้นขั้วไปดูตัวเลขข้างหลัง ดูจากบาร์โค้ดรู้เลยว่าต้นขั้วนี้หมายเลขบัตรเท่านี้กาลงคะแนนให้ใคร อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง แต่มันยากมากนะครับมันยากมากในการที่ มั จะ น ไป ยาก ตรวจสอบ กกตบอกว่าย าก มันยากแล้วคนที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยคือคนที่ต้องการที่จะโกง แล้วไอ้คนที่เอาบาร์โค้ดไปใส่ในบัตรเลือกตั้งซึ่งใน TOR มันไม่ได้ระบุให้ทำบาร์โค้ดอ่ะ เนี่ยขอ ทำไมถึงเอาใส่เข้าไป ยิ่งถ้าไม่ระบุใช่ไหมแบบน้องพูดเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าโกง ที่ไม่ได้ระบุไปใน TOR เอา คืออย่างนี้ถ้าเกิดระบุใน TOR ยิ่งจบเลย เพราะว่าระบบบาร์โค้ดมันเป็นระบบ identification คือระบบตรวจสอบ ผมยกตัวอย่างอย่างของแท้ของปลอมเอายกตัวอย่างง่ายๆของคนไทยนะพระเครื่องพระเครื่องเนี่ยจะมีมวลสารมีการไปส่องกล้องดูตำหนิดูอะไรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนกับลายน้ำในธนบัตรในลอตเตอรี่หรือในบัตรเลือกตั้ง จะไปเปรียบเทียบกับinvisible ink ของในธนบัตรของในบัตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งเขาจะมีอยู่อาจจะต้องใช้แสงอุลตราไวโอเลตหรือใช้อะไรก็ได้เนี่ยที่จะไปทำให้มองเห็น ครับ invisible ink นี้ ครับ อันเนี้ยคือ security ครับ แต่ในเรื่องของบาร์โค้ดเพื่อตรวจสอบย้อนกลับ ไปได้ทุกใบของบัตรเลือกตั้งรู้ว่าจะเลือกใคร อันเนี้ยมันไม่ใช่ security แล้ว จะไม่ตรวจสอบย้อนกลับได้หรือแม้กระทั่งเวลานี้ คุณทินนอนหลับทับสิทธิ์หรือเปล่า ไม่ได้นอนถูกไหมไปเลือกตั้งใช่ไหม ไปเลือกครับ เขาอยากรู้ว่าพิธีกรถกไม่เถียงเนี่ยเลือกใคร ฮะ เขาก็จะมองว่าอันเนี้ยต้องเอียงไปทางพรรคนั้นแน่ๆเขาก็ไปดูเดี๋ยวว่าคุณเลือกตั้งหน่วยไหน ถ้าเห็นต้นขั้วได้ ซึ่งคนธรรมดาทำไม่ได้หรือว่าทำได้ยาก ฮะ แล้วกกตก็บอกว่าใครไปทำมาผิดกฎหมาย ถูก ก็แสดงว่าคนที่ทุจริตเท่านั้นที่จะทำแล้วใครที่เอาบาร์โค้ดไปใส่ในบัตร ถ้า TOR ระบุเข้าไปแบบนั้นคนเขียน TOR ก็แสดงว่าคุณแปลกๆละแต่ของปีก่อนอะของเลือกตั้งครั้งก่อนมันไม่มี ถ้าของเลือกตั้งครั้งนี้มี ซึ่งถ้าเกิดเปิดเผยออกมาก็จะรู้ ถ้าเกิดใน TOR ไม่มีแล้วโรงพิมพ์เอาไปใส่ คุณก็จะได้รู้ว่าโรงพิมพ์ผิดไงโรงพิมพ์ก็จะมาบอกว่าใครสั่งให้ฉันใส่ นั่น เพราะว่าการใส่บาร์โค้ด มั มัน นต้อง คือ เพิ่มค่าใช้จ่ายในการทำแล้วผลิตมาเป็นล้านๆใบอ่ะอยู่ๆค่อยมาจ่ายเพิ่มบาทหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะก็50-60-70 ล้านอ่ะถูกไหมก็ตามผู้มีสิทธิเลือกตั้ง50 ล้านอย่างเงี้ย ครับ ใช้สัก35 ล้าน ครับ เขาจะต้องมายอมขาดทุนทำไม30 กว่าล้านอ่ะ ครับ เพราะฉะนั้นทำต้องมีวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ไม่ใช่ security ถูกไหมอันเนี้ยผมถึงบอกว่าโกง plus ทีนี้ถามว่าไงเช็คข้าราชการได้ เช็คหัวคะแนนได้ และจะต่อเนื่องกับโกงเลือกตั้งยังไงว่าท่านเสรี หลังจากนี้มีการเลือกตั้งเนี่ยคนที่ไปซื้อเสียงแล้วเราเคยได้ยินบอกอะไรนะรับเงินหมากาพักเสรีก็ได้ถูกไหมรับเงินหมากาพักที่ชอบก็ได้ ไม่กล้าแล้วนะครับ รับเงินหมาต้องกาพักหมานะ เพราะว่า เพราะเขาตรวจสอบได้ เขาตรวจสอบได้ แล้วมันก็จะเป็นบรรทัดฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การซื้อเสียงในอนาคตเนี่ยส่งผลชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีความสำเร็จได้มากขึ้นผมถึงบอกว่ามัน พุ่ง เป็นเรื่ เป้า อง ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ใช่อันนี้คือประเด็นแรกที่บอกว่าโกง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเพื่อเข้าประเด็นนี้นะครับ พี่จะเพื่อให้สอดคล้องกันนะ ฮะ เมื่อปี 37 ฮะ นะ31 ปีมาแล้วใช่ไหมพี่ไปบุรีรัมย์ ครับ ไปจับมา 11 ล้านใช่ไหม ครับ แทนที่ก็จะแจก 300 บาท เดี๋ยวมันไม่เลือกใช่ไหมมันก็ทีทีจะเสียน้อยหน่อย ก็เอาแค่แบงค์ร้อยกับแบงค์20 ไปแลกใหม่ๆมาเลย มาเย็บติดกันนะเพื่อแจก 120 ใช่ไหมแล้วถ้าได้ถึงเอา 20 มาคืนแจกอีก 200 ก็จะได้300 ใช่ไหมแต่ตรงแบงค์20 เนี่ย ประทับตาหลวงพ่อคูณไว้ข่มขู่ชาวบ้าน ว่ามึงรับแล้วมึงต้องเลือกนะถูกไหม อ๋ออย่างนี้ มันพัฒนามาจากนู้นใช่ไหมพัฒนามันยุมันตีก็เลยบัตรเลือกตั้งธรรมดาไม่ในกูใส่บาร์โค้ดคิวอาร์โค้ดก็ไป โอ้โหพัฒนาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะมาถึง มัน ยุคนี้ มันพัฒนาการนะน้องนะ ครั้งนี้ทำไงท่านเสรี เออ ครั้งนี้คือดูจากระบบนะ ที่เขาสแกนมาแล้วเห็นบัตรเรียงกันถูกไหม เออ ไอ้ตัวเลขจะมี7 หลัก 8 หลักไม่ได้มีผลถูกไหม ครับ 8 หลักก็คือหลักไปถึง99 ล้าน ครับ 3 ตัวหลังเนี่ยคือในหน่วยเลือกตั้งหนึ่งอะบัตรเลือกตั้งเนี่ยใช้ประมาณ 300 400 500 ไม่เกิน 800 ใบ ครับ ถูกไหม ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย running number ของ 3 ตัวหลังอะ
สมมติถ้ามันเริ่มจาก 000 มันก็ไล่ไปจนถึงมี 600 ใบก็ถึง 600 ถูกไหมเขาก็บอกว่าเข้าไปนะ รับเงินหมาใช่ไหมไปกาอันนี้นะ เสร็จแล้วถ้าอยากได้เงินสมมติอาจจะจ่ายไป ครับ 500 ถ้าอยากได้เพิ่มอีก ครับ 500 เอาไอ้ตัวเลข 3 ตัวหลังของเธอจำแล้วมาบอกฉันด้วย พอถึงเวลามาเนี่ยเอาพอมาชูใช่ไหมกกตชูอย่างนี้ ตรวจสอบ ไม่ต้องเอามือบังบาร์โค้ดนะ พออย่างนี้ปุ๊บน่ะเขาก็สแกนบาร์โค้ดจุ๊บมันก็ขึ้นเบอร์ พอเบอร์ตรงกันเบอร์เธอก็ตรงกันมาเลือกเบอร์ฉันที่ให้เธอเลือกของพรรคฉันรับไปอีก500เหมือนกันไหม มันเป็นอย่างนี้ได้ มันเป็นของยุคปัจจุบันไงที่สามารถทำได้ทีนี้ก็บอกว่าคนที่ทำมีความผิดตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นความลับแล้ว เพราะคนที่ก็เราไม่ต้องการให้คนที่ทำผิดกฎหมายเขามารู้ความลับของเรา แล้วคนดีๆที่เขาไม่โกงเลือกตั้งเขาก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นมาผูกมัดตัวเองไงอันนี้คือประเด็นโกง นี่ประเด็นโกงนะ อ่า ส่วนประเด็น การ พรร จั ค ด กล้า ตั้ง ทำคุณผู้ชมเดี๋ยวอย่างเงี้ยพี่ปุ่นเดี๋ยวผมจะต้องพักสักครู่นี้เดี๋ยว ครับ สั้นๆแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะมุมมองของคุณสิทธานะครับว่ามองอย่างไรเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องของพรรคกล้าทำนะและยังมีประเด็นหนึ่งเขาบอกว่ามีไอ้โม่งไปดีลงูเขียวในระหว่างที่ท่านธรรมนัฐไม่อยู่ประเทศไทยฉวยโอกาสไปย่องเงียบๆไปคุยกับคนพรรคกล้าทำไปดีลว่าตกลงจะมาร่วมกับเราหรือเปล่าเอาง่ายๆงูเขียวก็คืองูเห่านั่นแหละเป็นจริงแค่ไหนอย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับยังอยู่กับท่านเสรีพิสุทธิ์นะฮะแล้วก็ท่านสิทธานะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะโหวตกันเข้ามาหน่อยได้ไหมครับเราถามท่านแบบง่ายๆเลยนะครับคุณคิดว่าพรรคกล้าทำเนี่ยจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ได้ร่วมไม่ได้ร่วมไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับอยากฟังความคิดเห็นคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามข่าวสารนะครับและแน่นอนก็ต้องรอดูนะฮะว่าวันพรุ่งนี้ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับว่าท่านธรรมนัสกลับมาจากฟินแลนด์และจะไปทำงานปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงเกษตร 10 โมงเช้าอย่างที่มีการพูดคุยกันหรือไม่และท่านจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรให้กับประเทศไทยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่กลับมาที่ประเด็นที่เราพูดคุยกันอยู่นะฮะก่อนที่จะกลับไปที่ท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับเอาให้จบตรงนี้ก่อนกับผู้พันปุ่นนะครับก็คือเรื่องของโกงพลาสซีที่มูลนิธิพี่ปุ่นพูดนะฮะก็เลยมีประเด็นที่ไปสอบถามท่านเลขากฤษฎีกาเวลารัฐบาลมีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะท่านเสรีพิสุทธิ์นะฮะก็มักจะไปถามกฤษฎีกาว่าตกลงตรงนี้มันทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งท่านเลขากฤษฎีกานะครับท่านประกรณ์นินประพันธ์ก็พูดถึงการตีความการลงคะแนนเลือกตั้งว่าลับหรือไม่ลับนะฮะโดยมีการกล่าวถึงนิยามคำว่าลับในภาษาราชการด้วยนะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ท่านตอบผู้สื่อข่าวครับอาจารย์ครับแล้วหลักในราชการนะครับเรื่องลับเนี่ยมันมีขีดขนาดไหนนะครับอาจารย์มันต้องรับเฉพาะคนรู้หรือเปล่าครับอาจารย์ในราชการเราใช่ไหมในหลักของถ้าเป็นราชการก็จะมีระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการนะครับ ความลับของทางราชการก็จะมีลับมากแล้วก็ลับที่สุดนะครับแต่ถามว่ามีคนรู้ได้ไหมมันก็มีคนรู้ได้ระหว่างผู้รับกับผู้ส่งแต่ว่าระหว่างทางมันจะไปไหนไม่ได้ถ้ารับก็ secret ถ้ารับมากก็ confidential ถ้ารับที่สุดก็ top secret ก็เป็นประมาณนั้นไปรับรู้ในภายหลังเนี่ยมีข้อรับมันจะเป็นโมฆะตัวเนี่ยก็พวกคุณก็ทำกับผมบ่อยๆนี่ เห็นเอาเอกสารลับของทางราชการไปลงสื่อกันบ่อยๆอันนั้นใครผิด ผมไปแล้วพอแล้วพอครับปิดแล้วครับปิดแล้วพอนะครับอันนั้นเรื่องของกกตแล้วก็เรื่องถึงศาลแล้วก็ให้เขาไปว่ากันตามกระบวนการเนาะอาจารย์ครับอย่างเช่นเรากาบัตรเนี่ยมันถือว่ารับแล้วภายหลังมีคนพยายามตรวจสอบเนี่ยมันถือว่ามันยังเป็นรับอยู่หรือเปล่าครับในภายหลังนะครับใครเป็นคนทำผิดนะคนกาหรือไอ้คนไปแซะข้อมูลเขาว่าไอ้ประโยคสุดท้ายคุณผู้ชมนะฮะท่านเสรีพิสุทธิ์กับท่านสิทธาครับแล้วใครทำผิดล่ะคนกาหรือคนไปแซะข้อมูลผมเข้าใจคำว่าแซะข้อมูลหมายความว่าไปพยายามที่จะไปถอดรหัสข้อมูลเนี่ยใครทำผิดแล้วพยายามที่จะฟังแล้วตีความนะรับหรือไม่รับอย่างที่ท่านประกรณ์พูดตีความยากนะท่านผู้บัญพูดอันนี้สั้นๆเดี๋ยวก่อนที่จะให้ฟังความคิดเห็นท่านเสรีพิสุทธิ์ด้วยอธิบายโดยใช้ลอจิกหรืออย่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยอธิบายเรื่องนี้
กฎเกณฑ์ของมันนะแยกเป็น 3 ส่วนกันนั่นเอง อ่าฮะ 1 เรื่อง security อ่าฮะ 2 เรื่องโดยตรงก็คือมีคนอื่นมากาแทนไม่ได้ นอกจากคนพิการก็เป็นข้อยกเว้นถูกไหม3 ก็คือเรื่องลับถูกไหมตอนเนี้ยเขาเอาทั้ง 3 เรื่องนี้มาปนกัน แล้วก็พูดว่าไอ้เรื่องลับเนี่ยมันหย่อนยานได้ เพราะว่ามันไม่มีคนทั่วไปไม่เห็นหรอก มันรับเฉพาะใครอะไรใครเนี่ยอันเนี้ย ผู้ส่งกับผู้รับ มัน ผู้ส่งกับผู้รับ ซึ่งมันเป็นคนละประเด็นกัน แล้วถามว่าสิ่งที่ระบุไว้ว่าลับเนี่ยคือระบุจากกฎหมายสูงสุดของประเทศของรัฐธรรมนูญ ซึ่งบรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญ ที่จะมาวินิจฉัยว่าในสิ่งที่ทำเนี่ยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยเคยชี้ว่าไอ้การหันหน้าหันหลังเข้าคูหาเนี่ยแล้วก็ในแมมมุมราบด้วย แล้วมีคนที่ถ่ายกล้องเข้าไปเนี่ย ซูมได้ ซูมเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยคือไม่ลับแล้ว แล้วถามว่าไอ้กล้องที่ซูมเข้าไปเนี่ยมันเห็นสักกี่คน แต่อันเนี้ยมันเห็นทุกคน3 คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ได้นอนหลับทับสิทธิ์ไปเลือกรู้หมด ท่านเสรีเลือกใครคุณทินเลือกใครผมเลือกใคร สามารถรู้ได้ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ดูหรอกต้องเชื่อใจกันว่าไม่มีใครดู การเฝ้าหีบเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเชื่อใจกัน ถามว่าเราสบายใจไหมในการที่เราจะกา แล้วยิ่งมีการทุจริตมีการซื้อเสียงแบบเนี้ยมันกลายเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของคนที่ทุจริตเลือกตั้ง แล้วสามารถแฮ็กระบบได้ทุกอย่างด้วย ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยมันแฮ็กระบบทั้งองค์กรอิสระ ก็ทำให้คนมีข้อสงสัยแล้วว่าตรงหรือเปล่าแฮ็กแม้กระทั่งการเลือกตั้งสวว่ามีคนสงสัยว่ามีพรรคใดพรรคหนึ่ง สามารถคุมสวได้จำนวน 70% ของรัฐสภาหรือเปล่า แล้วก็มาสงสัยอีกว่ามันตรงกับพรรคที่มีสสจำนวนมากของสภาล่างหรือเปล่า เมื่อนำตัวเลขทั้งหมดมันรวมกันเนี่ยมันกลายเป็นว่าระบอบหรือระบบตรวจสอบถ่วงดุลในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันล่มสลาย การเป็นนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบอะไรได้เลย ท่านเสรีจะรู้ว่าท่านเสรีทำในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็เป็นตำรวจก็คือต้นน้ำเลยแหละของกระบวนการยุติธรรมเคยเจอเรื่องต่างๆมากมาย ผมถามท่านว่าถ้าประเทศที่มีกฎหมายโดยเราไปอ้างตั้งแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายของสูงสุดของประเทศ แล้วหาช่องว่างหาช่องเลี่ยง แล้วก็มาตีความกันแบบที่เราได้ยินเนี้ยประเทศมันจะอยู่ได้ไหมนิติรัฐนิติธรรมหรือธรรมาภิบาลของประเทศที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีได้ไหม ตอนนี้ท่านประกรณ์ผมก็ไม่รู้จะตีความจากสิ่งที่ท่านพูดยังไงนะท่านเสรีท่านเลขากฤษฎีกา ครับ คือที่เลขากฤษฎีกาพูดในเรื่องความลับมากลับน้อย เอกสารราชการ ที่สุดอะไรอย่งเงี้ยนะ ฮะ มันยังมีลับเฉพาะอีกนะ รับเฉพาะอีก ใช่ไหม มีหลายรับจังเลยรับเฉพาะกัน เฉพาะตัวบุคคลนั้นนะ ฮะ จริงๆยังไม่เป็นความลับเลยนะครับ ฮะ เป็นไอ้พวกลับว่ากันจริง ๆ แล้วมันก็เปิดเผยหมดนะแม้กระทั่งศาลเรียกก็ต้องส่งหมดเลย ฮะ ที่นี่เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย ฮะ ตามกฎหมายต้องเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม เที่ยงธรรม ใช่ไหม อืม เมื่ออย่างนี้กกตก็ต้องยึดว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ยมันสุจริตและเที่ยงธรรมไหมงั้นถ้ามีคนร้องนะมันต้องกล้าเปิดเผยใช่ไหมก็จะไปงานผมจะไปงานศพเนี่ยนะผมจะช่วยก็10,000เนี่ย ผมก็นับเงิน10,000นะไม่ใช่ผมนับทีเดียวบางทีต้องนับ2 ครั้ง ครับ มันจะได้ไม่ขาดไม่เกิน เดี๋ยวให้ก็ไป8,000 9,000มันเพราะมันหลุดมันขาดมันก็ไม่ดีใช่ไหมก็นับ10,000หรือ 20,000 ก็ต้องนับให้ตรงมีทวน แล้วการเลือกตั้งอย่างเงี้ยเยอะแยะทั้งประเทศเนี่ยมันไม่มีความผิดพลาดเลยมันมีความผิดพลาดแน่นอน แล้วเมื่อมีคนเรียกร้องนะครับ ให้นับคะแนนใหม่ ให้จัดการเลือกตั้งใหม่กกตต้องใจเที่ยงธรรมต้องกล้า ถ้าเขาเรียกร้องนะ ถ้าเขาไม่เรียกร้องโอเค ถ้าเขาเรียกร้องต้องยอมนับใหม่หมดเลยนะไม่ใช่อย่างชลบุรีเขต 1เนี่ยนะเขาเรียกร้องบอกให้นับคะแนนใหม่กูก็ประชุมแล้วกูไม่นับ มันอะไรเราคุณสุจริตหรือไม่สุจริต ถ้าคุณสุจริตนะคุณก็เปิดให้เขานับใช่ไหม มันไม่เข้าเงื่อนไขที่จะต้องนับใหม่ เออ ในที่กกตพูดถูกต้องไหมให้ไปตรวจสอบหลักฐานต่างๆ แล้วมันไม่มีเงื่อนไขมีหลักฐาน ทำไม ที่ ไม่ยึดสุจริตและเที่ยงธรรมล่ะต้องยึดตรงนั้นดีเป็นหลัก ครับ ถ้าคุณยึดตรงนั้นเป็นหลักคุณไม่เห็นแคร์เลยนะ ก็นับใหม่ก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้นะ ที่มีปัญหาอย่างเงี้ยโอ้โหมันโกงกันเยอะแยะเหลือเกินทำไม โอเค ทำไมคุณจะต้องยืนว่าไอ้นี่ถูกไอ้นี่ถูกไอ้นี่ถูก คุณมันไม่แฟร์ตรงกลางเพื่อให้มันสุจริตและเที่ยงธรรมล่ะ ตามคำขวัญของเขาสุจริตเที่ยงธรรม คุณต้องตอบคำถามนี่เนี่ยถ้าว่าแต่ก่อนคุณพิมพ์เลือกบัตรเลือกตั้งคุณพิมพ์ที่ไหน โอเค แล้วทำไมยุคอนุทินเนี่ยคุณต้องมาพิมพ์ที่ของกรมการรักษาดินของไอ้รักษาดินแดนของกระทรวงมหาดไทย ครับ นะสัญญาการพิมพ์เนี่ยเป็นยังไงคุณต้องมาเปิดเผยสิใช่ไหมฮะ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจไป ช่หมผมเนี่ยไม่ได้มีเลยนะให้ทำ QR code ใช่ไหมบาร์โค้ดอะไรต่างๆแต่ลงพิมพ์ไปทำแล้วทำไมยอมรับกันอ่ะทำไมไม่ดำเนินการตามกฎหมายคุณต้อง
กล้าเปิดเผยมาอย่างนี้สิ โอเค ใช่ไหมไม่ใช่ไปเลี่ยงนู้นเลี่ยงนี้เลี่ยงนั้นถูกไหม ซึ่งเรื่องของการเลือกตั้งก็มีคนไปร้องหลายคนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็รอดูขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชมสุดท้ายสุดนะฮะถ้าเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ ก็เป็นศาลรัฐธรรมนูญท่านพิจารณาว่าตกลงเรื่องนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตจากเรื่องนี้ต่อกันนิดนึงยังค้างประเด็นเรื่องของพรรคกล้าทำวิเคราะห์พรรคกล้าทำนิดนึงนะฮะว่าผู้พันปุ่นมองอย่างไรในการถูกบีบแล้วสุดท้ายนี่คือสุดท้ายผู้พันปุ่นมองว่าพรรคกล้าทำก็ยังจะร่วมรัฐบาลอนุทินดีหรือเปล่า คือตอนเนี้ยดูก่อนว่าจากการแถลงทั้งสองฝ่าย แล้วก็กลไกในการที่จะนำมาในการที่จะแบบได้เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยคือกลไกอะไร ถ้าถามผมตอนเนี้ยมันเป็นกลไกที่เหมือนกับว่ากุมความลับกันไว้นะ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ ถ้าใครมาทะเลาะกับฉันอ่ะไม่เคยแบบอะไรนะนอนตาหลับนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่ามีความลับกุมอยู่หมดละในขณะเดียวกันเนี่ยกระแสสื่อก็บอกว่ามีอยู่3คนอ่ะอะไรนะหนึ่งอะไรนะททหารปปลาต่อเต่าใช่ไหมที่รวมกันแล้วก็บอกว่าให้ภูมิใจไทยเนี่ยบอยคอรตไม่เอากล้าทำเพราะว่าเคยโดนหักหลังโดนอะไรมาก่อน ผมบอกอย่างนี้ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วจะให้สรุปว่าจะได้ร่วมไม่ได้ร่วมเนี่ยเราได้แต่คาดเดา แต่ถ้าเกิดเราสามารถจะรู้ได้ว่าอะไรที่อยู่เบื้องหลังที่เขาบอกว่าถ้าทะเลาะหรือเป็นศัตรูกับฉัน หรือว่าหักหลังฉันเนี่ยก็คือนอนไม่หลับแน่ๆถามว่าหักหลังคืออะไรก็คือก่อนเลือกตั้งเราจำได้ไหมถึงเวลาที่คนมาออกข่าวมาอะไรเขาบอกว่าเนี่ยโทรกันคนก็บอกว่าอะไรนะโทรหาท่านนายกบอกว่าเนี่ยใครๆก็พูดบอกว่าไม่เอาพรรคท่านไม่เอาพรรคผมแล้วเราจะทำยังไงดีนายกก็ตอบว่าเราก็อยู่ด้วยกันสิก็แค่นั้นเองซึ่งเขาก็ไปเข้าใจว่ามันก็ต้องอยู่ด้วยกันไปด้วยกันแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเลือกตั้งเสร็จเนี่ยเขามองว่าทางนี้ไม่ใช่ละหนุนกันมาครั้งที่แล้วก็ไปเลือกกันหักออกมาจาก เพื่อไทย พรรคแดงด้วยจากเพื่อไทยด้วย แล้วมาเลือกกันเนี่ยแล้วครั้งนี้ทำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทะเลาะกันพอทะเลาะกันเสร็จมันอยู่ที่ว่าไอ้คำที่บอกว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อะเขากลัวไหมกลัวคืออะไรคือถ้าเกิดไก่มีนมมันก็ไม่ใช่ไก่ถูกไหมงูมีตีนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่งูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่ใช่ก็คือไม่ใช่มันก็คือความผิดคือสิ่งที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขากลัวไหมล่ะแต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่กลัวถามไม่กลัวเพราะอะไรเพราะคนที่จะวินิจฉัยว่าไอ้นี่คือไก่หรือคืองูอ่ะมันคือพวกฉันอะเมื่อสมมติการเลือกตั้งทุกคนเห็นว่ามันผิดหมด ทุกคนเห็นว่ามันไม่ใช่แต่คนวินิจฉัยเกิดเขาบอกว่ามันถูกอ่ะมันก็คือถูกไงเพราะว่าอำนาจเด็ดขาดอำนาจชี้ขาดอยู่ที่เขาว่าเขากลัวหรือเปล่าถ้าเขาไม่กลัวเขาก็บอกว่าเอาเลยจะแฉอะไรก็แฉไม่มีใครเชื่อแต่ถ้าเกิดเขาบอกเฮ้ยไม่ได้เว้ยประเด็นนี้แฉออกไปฉันเดือดร้อนหรือสิ่งที่พรรคการเมืองซึ่งผมอ่ะไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่พรรคที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยสามารถไปตรวจสอบได้คืออะไรรู้ไหมถ้าคุณไปดูรายละเอียดในเขตเลือกตั้งทั้ง400เขตเนี่ยคุณจะพบว่าในหลายๆเขตนะซึ่งพรรคเนี่ยที่เราดูว่าถ้าไม่มีการตกลงหรือสมยอมกันคนที่ชนะน่าจะเป็นพรรคส้มหลายเขตมากแต่ส้มเนี่ยไม่เคยเข้าไปดูตรงนี้หรือแม้กระทั่งท่านเสรีพิสุทธิ์อาจจะเป็นบางเขตที่ท่านชนะก็ได้เพราะว่าท่านคะแนนนำแต่ว่าคะแนนของพรรคอื่นอีกสมมติยกตัวอย่าง2พรรคเนี่ยสองอันเนี้ยเขาได้ที่2กับที่3อ่ะท่านได้ที่1ท่านได้ 40%ที่2ได้28ที่3ได้30อย่างเงี้ยเกิดถึงเวลาเขาโยนคะแนนกันแล้วก็เอาคะแนนไปรวมกันพรรคหนึ่งซึ่งควรจะได้ 20,000 30,000 คะแนนไปเหลืออยู่หลักพันคะแนนคือคอร์ดจนแห้งเลยอีกพรรคหนึ่งที่ควรจะได้ 20,000 โดด 40,000 ชนะข้ามหัวไปได้สสเนี่ยตรงเนี้ยมันขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งขัดต่อรัฐธรรมนูญชัดเจนเพราะว่าไปตกลงสมยอมกันถ้ามีการไปดูตรงนี้นะซึ่งถ้าที่มองคร่าวๆจากตัวเลขทั้งหมดแต่ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในเขตนั้นมันมีอยู่หลายเขตมากตั้งข้อเป็นข้อสงสัยหยิบตรงนี้มาเนี่ย โอเค มันกลายเป็นอะไร โอเค ที่เราเคยได้ยินคำที่เขาบอกอะไรนะโจรจะสามัคคีกันตอนปล้นแล้วมาทะเลาะกันตอนแบ่งสมบัติอะแต่ถ้าเกิดแบ่งสมบัติกันแล้วเนี่ยแม่งมาทะเลาะกันตอนแบ่งสมบัติเนี่ยแต่ถ้าแบ่งสมบัติกันแล้วเนี่ยแม่งชิบหายแล้วไอ้ที่ปล้นโดนจับได้หมดเลยว่าไปปล้นคะแนนเข้ามายังไงเนี่ยมันก็ต้องกลับไปนั่นอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเอาเรื่องนี้มาเผยเนี่ยแล้วก็บอกเอาละในเมื่อหักหลังกันนะ lose situation คือเจ๊งก็เจ๊งด้วยกันเลยฉันเปิดเผยงั้นผมถามท่านปุ่นว่าคิดว่าพรรคกล้าทำจะร่วมรัฐบาลไหมนี่เป็นเทคนิคในการบีบเป็นเทคนิคในการบีบเราจะได้สุดท้ายจะได้ร่วมไหมในมุมมองของคิดว่าจะได้ร่วมไหมถ้าเกิดกฎเกณฑ์ณปัจจุบันท่าทีแสดงออกณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีน้ำหนักพอที่น้ำเงินจะตัดสินใจให้ร่วมเพราะว่าก็มีวิเคราะห์กันหลายสื่อก็คือจำนวนของรัฐมนตรีที่ได้เนี่ยแค่นี้มันก็เบียดกันมากแล้วเบียดกันมากคือเข้ามาอีกอะจากหาร7หาร8มันกลายเป็นหาร10หาร11แล้วมีโควต้าคนกลาง 4-5 คนเข้ามาอีกเดี๋ยวถึงเวลาก็จะเหมือนสมัยลุงตู่ที่มีคนกลางมีใครนะมี
อดีตท่านสมคิดใช่ไหมอดีตรองนายกกับ4กุมารทั้งหมด5คนเข้ามาเบียดโดยที่ไม่มีสสอยู่ในมือสักคนหนึ่งอ่ะในที่สุดพอใกล้เลือกตั้งก็โดนเบียดตกไปหมดเพราะว่าแต่ละมุ้งเขาอยากได้ตำแหน่ง เราลองไปดูแต่ละมุ้ง โอเค ในพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ดิ ฮะ นับมาเนี่ยถ้าตั้งให้ครบเนี่ยอาจจะต้องมีครม100 คนซึ่งจริงๆมันได้แค่35บวกนายกนะครับอ่ะคุณผู้ชมผมขออนุญาตไปต่อแล้วเดี๋ยวถามความคิดเห็นท่านเสรีพิสุทธิ์กับคุณสิทธาด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ เพจอีเซียมขยี้เกษตรนะซึ่งเป็นเพจที่มักจะโพสต์เรื่องราวนะครับของร้อยเอกธรรมนัฐอยู่หลายครั้งคุณผู้ชมครับ แล้วก็ส่วนมากมักจะเป็นเรื่องที่ไปมามันเป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชมครับที่น่าสนใจคือเขาโพสต์ไว้ค่อนข้างยาวนะครับโดยมีใจความสำคัญดังต่อไปนี้นะครับประเด็นตรงนี้คุณผู้ชมมันคือที่มาของหัวข้อของเรานะครับมีไอ้โม่งฉวยจังหวะผู้กองธรรมนัฐไม่อยู่ย่องดีลดึงสสพรรคกล้าทำไปเข้าสังกัดด้วยผลประโยชน์อีเซียมเตือนดีลนี้นะครับเสี่ยงตายเพราะสสยังเหนียวแน่นและเป็นงูเขียวหางไหม้ที่มีพิษร้ายแรงสามารถแหวงกัดคืนได้พร้อมกับเตือนด้วยนะครับว่าระวังถูกดักแฉด้วยคลิปเสียงหรือวิดีโอตอนเจรจาซึ่งอาจจะทำให้ไอ้โม่งดับอนาถทางการเมืองทันทีเอาแบบนี้แสดงว่ามีความพยายามในการที่จะหางูเห่างูเขียวกันแล้วใช่หรือไม่และจะดีลกันสำเร็จหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะคุณธรรมนัฐก็ไม่อยู่ซะด้วยนะครับแต่ก็มีนักวิเคราะห์หลายท่านก็พูดเหมือนกันนะฮะท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับบอกว่าถ้าการเมืองอยู่ในสภาพแบบนี้นั่นหมายความว่าไม่ได้ร่วมรัฐบาลแล้วก็เขาบอกเหนียวแน่นใช่ไหมตอนเนี้ยสมาชิกเหนียวแน่นเนาะแต่พอวันเวลาผ่านไปการปรับคณะรัฐมนตรีก็ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นกลายเป็นว่าสุดท้ายก็อาจจะมีการดึงคนจากพรรคกล้าทำถูกดูดไปอยู่พรรคภูมิใจไทยได้ท่านเสรีพิสุทธิ์คิดยังไงกับประเด็นเรื่องของงูเขียวงูเห่าเนี่ย ครับ คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะข้อ ครั เท็ บ จจริง อืม แต่มันก็เป็นวิธีการดำเนินการทางการเมืองนะฮะเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ได้ให้ตัวเองมีกระแสขึ้นทำตามวัตถุประสงค์นะก็จะทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆแต่ณวันนี้นะพี่ก็พูดเลยว่าเมื่อกี้ออกรายการกับคุณไหมสิริกัญญานะ รายการคุณอ๊อฟ คุณไหมก็แหมเป็นไม่ใช่สุภาพบุรุษนะเพราะแกเป็นผู้หญิงอ่ะแกก็บอกยอมแพ้แล้วยอมแพ้ไม่คิดอะไรมากแล้วก็ปล่อยให้ภูมิใจไทยเขาจัดรัฐบาลไป แต่พี่มันคิดแบบลูกผู้ชาย ยังไงครับ คิดลูกผู้ชายในเวทีการเมืองเนี่ยมีพรรคต่างๆเนี่ยนะมันมีไหมที่บริสุทธิ์ยุติธรรมอะไรมีดำเทาๆมีอะไรแต่เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม ครับ ในพรรคพี่อาจจะไม่มีเลย เพราะว่ามันมีคนเดียวเนี่ยไม่ได้ซื้อเสียงอะไรไอ้พรรคใหญ่ๆน่ะเท่าทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็มีพรรคเร็วมากเร็วที่สุดเร็วมากเร็วน้อยเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะเรียงต่ำมา ครับ ใช่ไหมตอนเนี้ยเมื่อสมการมันออกตัวเลขมาแบบเนี้ยนะแล้วคุณไหมผมว่าคุณไม่ค่อยได้ซื้อเสียงเท่าไหร่หรอกใช่ไหมกระแสมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นคุณยอมแพ้ได้ไงอ่ะใช่ไหมเรามาช่วยกันที่ขจัดไอ้พรรคที่แย่ที่สุดออกไปใช่ไหมขจัดเพราะฉะนั้นก็ทำไงล่ะตอนนี้เขาจัดเหรอภูมิใจไทยเพื่อไทยแล้วพรรคเล็กๆใช่ไหมก็ไปเอาเพื่อไทยมาที่เจรจากันแล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมถ้าเพื่อไทยมาอยู่ฝ่ายนี้นะมันก็เหลือจาก298ลบ74เหลือ224จัดรัฐบาลไม่ได้แล้วถึงแม้ไปเอาประชาธิปัตย์มาอีก22ก็ได้246ก็จัดไม่ได้แต่ทางนี้มัน202ใช่ไหมฮะ202เพราะเสรีรวมไทยอยู่ฝั่งนี้นี่ใช่ไหม202คุณไปเอาเพื่อไทยมา74บวกไป276แล้วใช่ไหม เกินครึ่งหนึ่งแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลได้ใช่ไหมถึงประชาธิปัตย์จะถูกดึงไปก็เหลือ254ยังเกินขึ้นอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมไม่ลองทำคุณก็ตกลงกันที่เพื่อไทยจะเป็นนายกหรือคุณจะเป็นนายกเท่งจะเป็นนายกอันนี้คืออีกทางเลือกหนึ่งเลยนะ ใช่ไหม ทางเลือกหนึ่งเลยนะ คุณตกลงกันให้ได้ดิใช่ไหม โอเค แค่นี้เอง ฮะ ใช่ไหมหรือจะเอาง่ายๆตอนนี้เพื่อประชาชน ฮะ มากกว่าใช่ไหม ฮะ ขอเป็นนายกก่อนได้ไหม ครับ แต่ถ้าเท้งถูกตัดสิทธิ์ ฮะ เพราะเรื่องมาตรา112อะไรเนี่ย ฮะ ให้เพื่อไทยเป็น โอเค ก็ทำข้อตกลงกันดิ โอเค เพื่อไทยยอมไหม อะไรเงี้ยก็ อ่ะ คุยกันไปดิไม่ใช่วันนี้ยอมแพ้แล้ว โอเคท่านเสรีบอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ ใช่ ถ้าเป็นเราจะลุยแบบนี้ ต้องลุย แนะแนวว่าน่าจะเป็นทางนี้อีกทางเลือกหนึ่ง ยัง นะครับ บอกให้ดูหนังสือพี่เลย พี่ยังไม่ยอมแพ้ใครเลยเนี่ย โอเค ถ้ายอมแพ้ไม่ได้เป็นผบตรหรอก นั่นแหละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวฮะท่านเสรีพิสุทธิ์กับผู้พันปุ่นครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของงูเขียวหางไหม้
รวมถึงเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าท่านธรรมนัสอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 25 ที่ท่านกลับมาที่ประเทศไทยจากฟินแลนด์แล้วนะครับแล้วเซอร์ไพรส์นั้นคิดว่าจะเป็นอะไรพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับท่านสิทธานะฮะและท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับพูดคุยกันต่อเลยนะครับผู้ชมครับเอาละเรื่องของความคิดเห็นของท่านเสรีพิสุทธิ์ก็พูดชัดเจนบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยพรรคประชาชนทำไมไม่ลองคิดมุมกลับล่ะเอาตัวเองแล้วก็ลองเชิญเพื่อไทยแล้วก็มาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันสู้กับภูมิใจไทยแล้วเดี๋ยวท่านเสรีพิสุทธิ์จะไปอยู่ด้วยนี่คือแนวทางหนึ่งสู้จนวินาทีสุดท้าย ใช่ ไม่ใช่ที่ท่านเสรีพูดนะ ไม่ใช่ยอมแพ้ กับคุณไหมายสิริกัญญาในวัน ใช่ เนี่ยผมก็ดูเหมือนกันนะฮะแต่คุณไหมายสิริกัญญาบอกว่าเฮ้ยแต่ตามธรรมเนียมแล้วมันก็ต้องให้พรรคอันดับหนึ่งเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลจะมาจัดแข่งได้ยังไง ถ้ามีใครไม่ดีเป็นโจรเราก็ปล่อยไปเหรอเราต้องสู้ โอเคนี่คือมุมของท่านใช่ไหม ก็บอกแล้วมีเร็วที่สุดเร็วมากเร็วน้อยไง เราต้องขจัดเร็วที่สุดออกไปก่อน โอเค เข้าใจไหม ตัดออกไปก่อนงี้ ใช่ไหม อ่า ไม่งั้นเร็วที่สุดก็ยังอยู่คุมอยู่ อ่า ใช่ไหม โอเคงั้นผมกลับมาที่คุณสิทธาหน่อยนะครับคุณสิทธาครับประเด็นเรื่องของเพจอีเซียมขยี้เกษตรนะที่ออกมาบอกว่ามีงูเห่าอาจจะมีงูเขียวนะครับไปพูดคุยกับคุณสิทธามองในประเด็นนี้อย่างไร และเพิ่มเติมนะก่อนที่จะไหนๆก็ถามแล้วนะครับอีเซียมขยี้เกษตรเพจนี้ก็ยังมีโพสต์เพิ่มเติมบอกว่าให้จับตาวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้คุณผู้ชม ผู้กองคัมแบ็กกระทรวงชาร์จแบตดูแสงเหนือกลับมาเที่ยวนี้มีหนาวพักรบไปซบยุโรป กลับมาปุ๊บกระทรวงจะลุกเป็นไฟหรือเปล่า รอลุ้นของฝากจากแดนไกล นี่โพสต์แบบนี้ 10 โมงเช้าพรุ่งนี้ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์คิดว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า คือเอา เอา2ประเด็น สมมติประเด็นนี้ก่อนผม งู ม เห่า อง งูเห่า เพจนี้ผมไม่เคยดู อ่ะ แล้วก็ถามว่าเป็นสื่อเป็นอะไรเนี่ยเราไม่มีความมั่นใจว่าแบบ ครับ เขาเป็นกลางแล้วก็วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่า ครับ เพราะฉะนั้นเราคือไม่ได้ว่ากันนะ แต่ว่าเราไม่รู้จักไง อ่า ว่าตั้งขึ้นมายังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาอันนี้มาเนี่ยกับดูในโทนเสียงของเพจเนี่ยมันก็จะพอจะเห็นว่าน้ำหนักเอียงไปด้านไหนบ้าง ครับ ผมเอาเป็นว่าผมขอพูดโดยรวมแล้วกัน ครับ โดยรวมว่าสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นตอนเนี้ยอย่างครมที่จัดตั้งเนี่ยบางคนก็บอก 291 296 98 อะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ที่พรรคเล็กที่สวิงไปสวิงมาเนี่ย ครับ กับอีกฝ่ายคือ 200 ต้นๆ ถูกไหมบอกว่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นได้มากที่สุด ถ้าถามผมเนี่ยน้ำหนักที่จะเกิดขึ้นมากที่สุดก็คือเขาคงจัดตั้งแบบนี้แหละ โอกาสที่ความน่าจะเป็นมากที่สุดนะแต่อาจจะไม่เกินครึ่งนึงสมมติอาจจะเป็นสัก 45%โอกาสออกอย่างนี้ได้ ถัดมาเป็นลำดับที่ 2 อาจจะสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะออกได้คืออะไร ผมยังมองว่าที่อีกฝั่งหนึ่งจะจับมือกันโดยที่เพื่อไทยย้ายกลับมาเนี่ย ย้ายฝั่ง โดยที่ทำให้อีกฝั่งได้เป็นรัฐบาลเลยอย่างที่ท่านเสรีประมาณเนี้ยที่บอกเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะยังน้อยกว่ากรณีที่พอเขาจะแพ้เขาก็ไปตกลงกันน้ำเงินเขียวเหมือนเดิมเราไม่ได้หักหลังกันล้อเล่นหยอกกันหน่อยกลับมาเถอะ แต่ก็ไม่ได้แปล จะ ว่าสิ่งที่ท่านเสรีพิสุทธิ์พูด อ่ะ จะไม่มีโอกาส ก็มีทีนี้ผมถึงบอกว่า priority แรกเยอะที่สุดก็คือจัดตั้งไปแบบนี้แหละ อ่า กับ 2 คือกล้าทำโดยใช้อย่างที่ผมบอกตอนแรกไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ แล้วมีประเด็นอะไรที่มันแรงๆมากๆทำให้เปลี่ยนใจได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ตอนที่กล้าทำก่อนที่จะมีพักกล้าทำแล้วเป็นงูเห่าเนี่ยอยู่ในพลังประชารัฐใช่ไหมแล้วก็ 20 กว่าคนอะที่จะออกจากพรรคออกมาเนี่ยถ้าเราตอนแรกคือยังไงเขาก็ไม่ขับออกนะท่านเสรีท่านเป็นเจ้าของพรรคมีลูกน้องอยู่3 40 50 60 คนเท่าแล้วแต่เนี่ยแล้วเกิดทรยศหักหลังหรือว่าไม่เอาท่านแล้วบอกว่าเขาจะแยกไปตั้งพรรคกัน 25 คน ท่านจะขับเขาออกจากพรรคไหมมันไม่มีใครขับ เพราะขับก็คือไปสนับสนุนให้เขาตั้งพรรคมาแข่งถูกไหมเขาก็มาไม่เอาก็มีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการเรื่องนู้นเรื่องนี้มีเปิดประเด็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ออกมาพอเปิดประเด็นเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งทั้งพรรคยอมขับให้หมดทุกคนเลยก็คือยอมเลย ก็คือว่ายอมกับไอ้กรณีที่ขู่นี่ไงพอดูเฮ้ยมันมี impact จริงเว้ยมันน่ากลัวเว้ยไม่ได้เว้ยก็ต้องยอม ถ้าเป็นกรณีนี้จะเป็นออปชันที่ 2 ที่ผมบอกลองลงมาก็คือพรรคกล้าทำได้ร่วมรัฐบาล แต่ความเสียหายของเขาก็มองว่าโควต้ารัฐมนตรีก็ต้องมาแบ่งให้กล้าทำฉันก็ได้น้อยลงอันนี้คือมันเสถียรภาพมากเกินไปการหารกันก็จะปีตัวหารเยอะใช่ไหมอันนี้คือออปชันที่2ออปชันที่ 3 ที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกถ้าถามผมเนี่ยมันเหมือนกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว แต่เราต้องเข้าใจภาพของการเมืองก่อนคือครั้งที่แล้วเนี่ยแดงกับน้ำเงินร่วมกันใช่ไหมก็เหมือนน้ำเงินกับเขียวร่วมกันนี่แหละแดงเป็นลีดน้ำเงินรองลงมาใช่ไหม
ตอนนั้นน่ะส้มได้ที่ 1ด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลทางฝั่งนี้ได้เนี่ยแล้วก็รวมกัน ปรากฏว่าพอรวมกันไปสักพักหนึ่งทะเลาะกันแยกมหาดไทย ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม แดงเป็นพรรคใหญ่ น้ำเงินเป็นพรรครอง น้ำเงินบอกฉันสู้ไม่ถอย ฉันไม่ยอม ก็โดน ฉันยอมเป็นฝ่ายค้าน ปรากฏว่าพอโดนตัดสิทธิ์คุณแพทองทานโดนตัดสิทธิ์ปั๊บมีโหวตใหม่ มีคนกระจายกลับมาเลือกพรรคน้ำเงินได้จัดตั้งรัฐบาล แล้วก็มีพรรคประชาชนไปสนับสนุนพรรคน้ำเงิน ได้จัดตั้งรัฐบาลถูกไหมครั้งนี้ภาพไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ก็คือกลายเป็นว่าน้ำเงินเป็นใหญ่ แดงเป็นรองสลับกันแล้วนะตอนนั้นแดงเป็นใหญ่น้ำเงินเป็นรองในฝั่งเดียวกันถูกไหมน้ำเงินเป็นใหญ่แดงเป็นรอง ถ้าเกิดทำอย่างที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอก ก็คือพรรคที่อยู่ตรงกลางเนี่ยหรือเพื่อไทยหรือเพื่อไทยเนี่ยบอกเลยบอกเฮ้ยฉันโดดอีกฝั่งเลย แล้วสามารถจะต่อรองได้ด้วยว่าขอฉันเป็นรัฐบาล เป็นเพื่ออะไรยังพูดหล่อๆได้ อาจจะได้คะแนนกลับมาถล่มทลายเราอย่าลืมว่าพรรคภูมิใจไทยก่อนหน้านี้เขามีปาร์ตี้ลิสต์อยู่แค่2 คน 3 คนถูกไหมตอนนี้ได้มาเพียบเพราะอะไรเพราะเขาแสดง leadership ไงแสดงจุดยืนแล้วก็แสดงจะเรื่องแฮกระบบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำจนกระทั่งได้เป็นรัฐบาล ในครั้งนี้เนี่ยถ้าเพื่อไทยทำอย่างที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกเนี่ยคนยังมองว่าเฮ้ยเพื่อไทยสู้เว้ยเอาเว้ยไปถึงไปจัดตั้งเว้ยไปสู้จะแล้วก็ไปตกลงกันว่า แสดงว่ามีโอกาสเป็น จะมีถ้าเป็นไปแบบนี้แต่ว่าถามผมอ่ะยังเป็นอันดับที่3 โอเค 1 ความเป็นไปได้อันดับสาม 1คือเลือกแบบปัจจุบันนี้ที่เห็นอยู่ 2 กล้าทำโดดไปร่วม 3 คือกลับมาแบบนี้ แต่บอกก่อนนะฮะถ้าเป็น 1 หรือ 2 ในครั้งหน้าเลือกตั้งครั้งหน้าถ้ามองยาวๆเนี่ยผมว่าเพื่อไทยจะลำบาก เพราะเพื่อไทยเนี่ยคะแนนเสียงอยู่ในกลุ่มเดียวกับภูมิใจไทย โอเค แล้วพอภูมิใจไทยเป็นลีดมากๆ แล้วเพื่อไทยยอมตลอดโดยที่ไม่สู้กลับเหมือนภูมิใจไทยที่เคยได้ เพื่อไทยก็จะ 3 ค่อยๆมาลาย จะค่อยๆหาย แล้วแต่ว่าเขาจะมองใกล้หรือมองไกล อย่างนี้นะฮะท่านเสรีพิสุทธิ์ครับเขาบอกว่าถ้าสมมติเกิดภูมิใจไทยเตะพรรคกล้าทำไปอยู่ฝ่ายค้านเขาบอกว่างานนี้หนาวนะเพราะว่ากล้าทำอาจจะมีข้อมูลที่ออกมาแฉหนักเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ภูมิใจไทยต้องคิดหนักเลยว่าจะเตะพรรคกล้าทำไปอยู่ฝ่ายค้านหรือเปล่าท่านเสรีพิสุทธิ์คิดยังไงคุณผู้ชมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์สแกน QR Code หน้าจอนะครับ YouTube คือเทโรดิจิทัล Facebook คือถกไม่เถียงเดี๋ยวไปฟังท่านเสรีพิสุทธิ์วิเคราะห์ในประเด็นนี้นะครับว่าสุดท้ายจะมีข้อมูลลับที่ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าถืออยู่ และพรุ่งนี้จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไร เดี๋ยวไปฟังท่านในออนไลน์รวมถึงคุณสิทธาด้วยนะครับ ขอบคุณท่านในทีวีก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับ สวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้าน นึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะช่วยกันโหวตหน่อยนะครับเราถามท่านว่าคุณคิดว่าพรรคกล้าทำจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่นะครับได้ร่วมไม่ได้ร่วมไม่แน่ใจโหวตเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้ประมาณสัก 4-5,000 โหวตนะคุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับท่านหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับรวมถึงท่านอดีตโฆษกรัฐบาลนะครับนาวากาตรีสิทธาธิวารีนะครับหรือผู้พันปุ่นนะครับคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อเนื่องนะฮะเดี๋ยวอาจจะตรงนี้อาจจะให้ท่านเสรีนะครับได้พูดเนื่องจากว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยท่านต้องมีภารกิจต่อนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับผมเอาแบบเข้าประเด็นเลยนะฮะที่เขาโพสต์นะอีเซียมขยี้เกษตรนะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเพจนี้เป็นอะไรยังไงคุณผู้ชมก็ไปลองติดตามดูนะครับแต่เขาเขียนว่าจับตา 25 กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้ผู้กองธรรมนัสจะคัมแบ็กกระทรวงเกษตรและเขาบอกว่าอาจจะมีของฝากจากแดนไกลหมายความว่าอาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์หรือเปล่าท่านเสรีพิสุทธิ์คิดว่าผู้กองธรรมนัสตอนนี้มีอะไรในมือที่กลับเข้ามาประเทศไทยและจะมาต่อรองเราก็ไม่รู้เขามีอะไรนะเพราะไม่ได้อยู่ในพรรคเขาแล้วก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันใช่ไหมเพียงแต่ว่าถ้าเราดูข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกอยู่ในพรรคพลังประชารัฐไงแล้วก็พี่ประวิตรก็ไปบัฟเขามากอะไรต่างๆใช่ไหมเขาก็ใช้กฎหมายเนี่ยนะรู้สึกใช้เด็กเนี่ยไปสืบดำเนินคดีนั่นจนประวิตรต้องยอมให้เขาถอนตัวมาตั้งพรรคเลยแม้นก็ไม่ยอมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาคิดว่าจะทำอะไรต่ออะไรต่างๆก็ต้องมีข้อมูลนี้ข้อมูลมีอะไรเกี่ยวกับคุณอนุทินหรือแกนนำของพรรคภูมิใจไทยอะไรต่างๆมีอะไรไหม
นะมันก็อยู่ที่เขาเนี่ยที่จะมีข้อมูลที่จะมาบดขยี้อะไรต่างๆไหมแต่ก็คิดว่าเขาน่าจะมีอะไรอยู่ในมือบ้างนะครับ แสดงว่าถ้าสมมุติเกิดภูมิใจไทยไม่ได้เอาเข้าร่วมรัฐบาลเขาก็หนาวหรือเปล่าฮะถ้าสมมุติเกิดไปอยู่ฝ่ายค้านอาจจะมีข้อมูลมาแฉ ก็อย่างที่คุณสิทธาว่าเนี่ยนะข้อมูลเนี่ยเขาแคร์ไหมใช่ไหมเขาแคร์ไหม มันจะมีน้ำหนักพอไหมอย่างนี้ใช่ไหม เขามีใครช่วยไหมใช่ไหมฮะลักษณะอย่างนั้นนะเหมือนอย่างเรียนตรงๆของพี่นะกับคุณทักษิณเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่นักเรียนพี่รุ่น 8 นะครับ ทักษิณรุ่น 10 ครับ ใช่ไหมแล้วพี่ยังปกครองเขาเป็นนักเรียนบังคับบัญชาอีกสนิทกันมาก ครับ นะจบมาเนี่ยแทนที่เขาจะใช้ความสนิทสนมกับพี่นะดูแลเราบ้างอะไรบ้างเราเขาบ้างนะมีแต่เอาเปรียบพี่ตลอดนะพี่เป็นผู้ช่วยอธิบดีตำรวจนะครับ หรือผู้ช่วยผบ.วจบาล ครับ แต่อายุ ครับ 50เลยหรือ10 ปี ฮะ ถูกทักษิณเบรกไว้ 6 ปี ฮะ เพื่อให้เพียวพันธุ์พี่เมียขึ้น แล้วก็พี่ต้องเป็นผู้ช่วยปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 แล้วก็เอาเพียวพันธุ์แซงพี่ไป พอพี่ฟ้องก็ขอพี่อะไรต่างๆนะไปอยู่ต่างประเทศพี่ก็ไปเยี่ยมใช่ไหมเพราะเราไม่ได้คิดอะไรมากพี่น้องก็ไปเยี่ยมนะกลับมาพี่เป็นประธานกรรมการนะพี่ก็ดูแลพรรคเพื่อไทยหมดมีแต่เรื่องนะดูแลช่วยเหลือหมดนะแต่ขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐเนี่ยถือเป็นคนละฝ่ายพี่ก็ล่อทั้งศิระปารีนาล่อทั้งไอ้รองประธานสภาสุภชัยล่อใครเยอะแยะหมดเลยติดคุกเยอะแยะนะอ้าวเรากลับมาอีกมาขอพี่อีกบนชั้น 14อ่ะขอพี่อีกนะขอเรื่องอะไรเรื่องเศรษฐานะก็ขอพี่ก็โอเคให้ แต่พอเราถึงตั้งรัฐบาลก็เดี๋ยวจะชดใช้หนี้พี่พูดแม่งอยู่นั่นโกหกพี่มาตลอด ช้ำใจไหมฮะ ก็ล่อซะเลยไงล่อซะเลยติดคุกเนี่ย ฮะ แล้วพี่ไม่ล่อแล้วใครจะล่อเรา ก็พี่ไปเห็นไม่ป่วยอ่ะ แสดงว่าอันเนี้ยในมุมของท่านคือท่านมีข้อมูลถูกต้องไหมฮะ ใช่ แต่ว่าท่านธรรมนัสจะมีข้อมูลหนักถึงขนาด เราก็ ถึงขนาด ไม่รู้ พรรค เขานะ ภูมิใจไทยจะกลัวไหม นะเราก็ไม่รู้เขาแต่สิ่งหนึ่งที่ก็ที่เขาจะพูดได้ว่าเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยตั้งเขาเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยนะนะครับ มันผิดคุณธรรมผิดฝ่าฝืนจริยธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ดูแล้วมันชัดเจนอยู่นะเพราะว่าพี่เคยอ่านในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ผู้ที่กล่าวหาเขาก็กล่าวหาค้ายาเสพติดสั้นๆนะแต่เขาสู้ว่าเขาไม่ได้ถูกดำเนินคดีค้ายาเสพติดเขาถูกดำเนินคดีฐานรู้เห็น รู้เห็น ใช่ไหมซึ่งในประเทศนู้นมันผิด แต่ในประเทศไทยมันไม่ผิดใช่ไหมในประเทศไทยเราเนี่ยเห็นคล้ายๆยาเสพติดเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเราก็ไม่ผิดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นอยู่ใช่ไหมเป็นประเด็นแค่เนี้ยนะถามว่าพี่รู้คุณอนุทินก็รู้ แล้วคุณอนุทินไปตั้งเขามันผิดไหมใช่ไหม ซึ่งเราก็ไม่อาจจะไปตัดสินได้ว่าผิดหรือไม่ผิด ใช่แต่ศาลตัดสินได้ไงใช่ไหมถ้าตัดสินได้ก็ถูกตัดสิทธิ์ แสดงว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ ใช่ ที่น่ากังวลสำหรับท่านอนุทินได้ ใช่ ถูกต้องไหม ใช่ไหม เรื่องของ ถูกตัดสิทธิ์ได้นี่แล้วก็ตลอดชีวิตใช่ไหมเหมือนกับเศรษฐาเหมือนกับอุ้งอิงเหมือนกับคนในอดีตเยอะแยะเลย ครับ ใช่ไหมฮะที่ถูกตัดสิทธิ์ตลอด เพราะฉะนั้นเท่าที่ท่านเสรีพิสุทธิ์มองคืออาจจะมีตรงนี้แหละที่ ไม่รู้ อาจจะเป็นประเด็น ไม่รู้เราไม่รู้มีอะไร มีหรือ ก็ เปล่า เปล่าล่ะเพราะก็ทำงานร่วมกันนี่ถูกไหมก็ทำงานร่วมกันเห็นจะมี ก็ต้องมีข้อมูลเยอะพอสมควร มีแต่ว่าอย่างสมมุติว่าพอเป็นรัฐบาลปุ๊บนะก็เอาอนุมัติเงิน 4,000 ล้านไปช่วยเดวินเลยเนี่ยนะอันนี้ก็ผิดนะแต่ว่ายังไม่มีการดำเนินการกันนะหรือไอ้เรื่องที่ดินพบต5ที่เอาถนนมาเป็นสนามบินแล้วเก็บผลประโยชน์โดดร่มอะไรต่างๆนี่ก็ผิดเพียงแต่คนร้องเดิมมันร้องผิดเจ้าหน้าที่เท่านั้นเองใช่ไหมฮะนะหรือแม้แต่ที่ดินเขาก็โดงก็มีการละเว้นไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับเพราะว่ามีคนฟ้องการรถไฟศาลรถไฟบอกเป็นที่ดินรถไฟนะมีการรถไฟฟ้องประชาชนนะศาลก็บอกเป็นที่ดินของการรถไฟเนวินบอกกูไม่เกี่ยวเพราะกูไม่ได้ถูกฟ้องแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยในฐานะกรมที่ดินเนี่ยจะต้องพิจารณาแล้ว ครับ แต่ทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ งั้นอีกประเด็นหนึ่งฮะกระทรวงเกษตร ฮะ กระทรวงเกษตรถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเป็นกระทรวงเกรด A บวก อ่า ที่ท่านธรรมนัฐยังไงก็จะต้องพยายามที่จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งให้ได้ ครับ ตรงเนี้ยมันมีการแย่งชิงกัน ตอนเนี้ยมันมีข่าวออกมานะครับ บอกว่าภูมิใจไทยอาจจะยอม
ให้กระทรวงเกษตรเนี่ยยกให้เพื่อไทย แล้วก็แว่วๆเข้ามานะรายงานว่าเพื่อไทยจะส่งท่านสมศักดิ์เทพสุทินมานั่งเป็นเจ้ากระทรวงเกษตรนะฮะคุณผู้ชม แต่ในเวลาเดียวกันก็มีข่าวมาเหมือนกับบอกว่าครูใหญ่ของภูมิใจไทยไม่ยอมปล่อยเก้าอี้เพราะมองว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยจะต้องคุมโดยภูมิใจไทย ก็เลยมีชื่อพี่ท็อปวราวุฒิศิลปอาชานั่งกระทรวงเกษตร แต่ในมุมของท่านเสรีคิดว่ากระทรวงเกษตร จะไม่ได้กลับไปที่ท่านธรรมนัฐแล้วใช่ไหมแล้วก็จะอยู่ที่ภูมิใจไทยหรือเปล่า ก็อย่างเนี้ยคุณอนุทินนะตอนในฐานะเป็นภูมิใจไทยจะตั้งรัฐบาล ก็ไปเอาเขาเข้ามาเขาก็อุตส่าห์ออกจากเพื่อไทยมาร่วมด้วยพอมาร่วมด้วยก็อยู่กันอย่างดีใช่ไหมอย่างดีจนถึงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยแหละแต่พอผลการเลือกตั้งมาอีกคุณต้องคิดอีกแบบนะทำไมเขาไม่เอาเป็นเขาเป็นมิตรได้อย่างพี่เลือกตั้งคราวที่แล้วนะพี่ได้เป็นสสคนเดียวเหรอพี่ยังสละให้คนอื่นก็เป็นได้ แล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ยร่วมหัวจมท้ายกัน แล้วทำไมมึงถึงเริ่มมาเลิกคบกันล่ะ แล้วตอนแรกตอนเมื่อกี้คุณทินบอกว่าจะไปให้เพื่อไทยแล้วตอนเกษตรใหญ่จะมาให้วราวุธมันก็คนละพรรคทั้งนั้นทำไมคุณให้เขาได้ล่ะทำไมคุณให้ทางนี้ไม่ได้ล่ะคุณไปคิดอะไรมากกว่าเขาคุณคิดว่าเดี๋ยวถ้าให้เขาเดี๋ยวเขา ขยายอำนาจไงขยายอำนาจ ก็คุณไปคิดแต่ตัวเองอย่างเงี้ย คุณจะไม่คิดถึงความร่วมมือกันความรักความสามัคคีความซื่อสัตย์ความเสียสละบ้างนะ ก็น่าคิด แสดงว่าคุณไม่มีอะไรกับใครเลยใช่ไหมนะใครอย่ามาทาบรัศมีกูใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะไหมเขาไม่ได้คิดทาบหรอกอย่างนี้นะจาก 58 จะเป็น 193 มันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะถ้าไม่โกงใช่ไหมนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ โกงเจอกู โกงเจอกูเดี๋ยวพี่เนี่ยขอล่อเองอย่างเดียวนะไม่กลัวหรอก เอาอย่างนี้บทสรุปนะคุณผู้ชมครับท่านเสรีพิสุทธิ์ชัดเจนนะฮะถ้าเป็นรัฐบาลภูมิใจไทยท่านเสรีพิสุทธิ์ไม่ร่วมแน่นอน แต่ถ้าเกิดนะเป็นออปชั่น3ที่พี่ปุ่นวิเคราะห์กันก่อนหน้านี้แล้วท่านเสรีพิสุทธิ์ก็พยายามที่จะบอกทางพรรคประชาชนนะว่าเฮ้ยถ้าพรรคประชาชนเชิญเพื่อไทยมาร่วมกันแล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อยรวมกันเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลท่านเสรีพิสุทธิ์มาร่วมแน่นอนตรงนี้ มันก็ต้องร่วมอยู่แล้วเพราะตอนนี้ถือว่าตอนนี้เราอยู่ฝั่งนี้แล้วนี่ใช่ไหม ซึ่งต้องรอดูนะฮะสมการนี้มันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆท่านเสรีพิสุทธิ์ตอนนี้ภารกิจต่อเนื่องต้องส่งท่านก่อนนะฮะแต่ก่อนที่ท่านไปผมขออนุญาตไหนๆก็มีของสปอนเซอร์แล้วเดี๋ยวผมค่อยขายของต่อนะแต่ผมจะมอบให้ตอนนี้ก่อนเลยนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับขออนุญาตนะฮะนี่คือนะครับไมบาซินนะครับเป็นอมซินพลัสนะครับยังมีเนี่ยยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับและยังมีนี่นะครับยาธาตุน้ำขาวนะตราอาหารคู่49 บาทฝาสีฟ้านะครับมอบให้ท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับและยังมีเครื่องบดสับอาหารแบบพกพาอันนี้ของ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะค วัน รับ หลังเชิญมาบ่อยๆนะฮะ จะได้มีของนี่เดี๋ยวท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับทีมงานมาช่วยท่านเลยฮะขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวท่านต้องไปภารกิจต่อนะครับอันนี้จากบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกนะของแบรนด์ไทยแท้เลยนะครับในร้านค้าชั้นนำมากมายอ่ะได้ออกทีวีแล้วนะจูนะสบายใจนะอันนี้มอบให้ท่าน ขอบคุณมากนะครับ โอกาสหน้ากลับมาสนทนากันใหม่ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ดีครับ ท่านครับ ขอบคุณนะครับ ขอ ผม อันนี้ผมไม่ได้ส่งนะครับเดี๋ยวให้ทีม ครั งา บ น โอเคครับ ชอบนะครับ ครับ ขอบคุณท่านเสรีพิสุทธิ์มากๆครับทีมงานช่วยหน่อยครับโอเคครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับท่านครับอ่ะคุณสิทธา now it's time for you and me โอเค ถึงคุณกับผมแล้ว ถึงกี่โมงตอนนี้ อ่ะ 4 โมง 4ตอนนี้ 4:44 CCC เดี๋ยวจัดให้ผมคุยสัก 20 นาที ได้เท่าไหร่ 30 นาที เพราะว่าตอนนี้เข้าแบบเนื้อก็สิ่งที่ผมคุยกับท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับ คิดว่าพรุ่งนี้คัมแบ็กของท่านผู้กองธรรมนัฐจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรือมีอะไรที่จะออกมาแล้วแบบเป็นการมันยังเป็นการต่อรองกันอยู่หรือไม่ตอนนี้เอาตรงๆเลย คือตอนนี้ คุณปุ่นมองว่านี่คือยังการต่อรองเรื่องของตำแหน่ง ผมว่ายังมี ในรัฐ ผม บาล ยังมีการต่อรองอยู่ แล้วก็ถามว่าเราซึ่งเป็นคนดูอ่ะคิดว่าเป็นยังไงอ่ะเอาเป็นว่าเขาทั้งสองคนก็ยังไม่รู้เลยฝั่งภูมิใจไทยก็ยังมั่นใจว่าไม่มีอะไรหรอกที่จะมาทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงความคิดได้ คือที่บลัฟมาฉันไม่กลัว ขณะที่ฝั่งสีเขียวฝั่งผู้กอง ผมเชื่อว่าเขาก็ยังมั่นใจว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้จากกระแสข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เรายังไม่รู้อะไรไม่รู้ทีนี้จริงๆต้องมาดูนะว่า วัตถุประสงค์ที่ภูมิใจไทยไม่เอากล้าทำเข้ามาร่วมเนี่ยเนื่องจากอะไร คือถ้าเกิดแบบโอเคละเนื่องจากภาพลักษณ์เนื่องจากว่ากลัวรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ กลัวว่าจะเป็นจุดอ่อน ซึ่งคนอื่นมาโจมตีได้ง่ายเลยได้ง่ายอันนั้นมันยังประชาชนยังได้ประโยชน์ไงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยที่สื่อวิเคราะห์กันอะไรกันทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นว่าโควต้าครม.จะน้อยลงครั้งหน้าเดี๋ยวจะเหนื่อยเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะมาสร้าง
ฐานมวลชนที่กระทรวงเกษตร หรือบางคนอาจจะมองว่าเมื่อก่อนทั้งครูใหญ่นะคุณเนวิน ทั้งผู้กองธรรมนัฐก็คือเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าทำซึ่งจริงๆอยู่เบื้องหลังทั้งคู่แต่คุณธรรมนัฐเพิ่งมาออกหน้าในการเลือกตั้งในครม.ครั้งที่แล้ว ก่อนหน้านี้อยู่ข้างหลังไม่เป็นหัวหน้าพรรคด้วย ตอนนี้เป็นแคนดิเดตนายกละเป็นประธานที่ปรึกษาแล้วก็ออกมาแอคชั่นเนี่ยคืออยู่ในพรรคเดียวกัน แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคุณเนวินก็จะอยู่ในสเตตัสที่ใหญ่กว่าเยอะ แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยที่คุณธรรมนัฐเติบโตมาได้ เนื่องจากว่ามาสนิทกับฝั่งแดง แล้วคนมองว่าเป็นมือขวาด้วยซ้ำมือขวาที่อยู่นอกพรรคแล้วก็มีการสนับสนุนกันจนกระทั่งคุณธรรมนัฐเนี่ยใหญ่โตมากตอนนี้คือพรรคใหญ่มาก จากคนประเมินว่าน่าจะได้สักกี่เสียงอะไม่เท่าไหร่อ่ะกลายเป็นว่าโผล่มานี่เกือบ60อ่ะใช่ไหม58 เสียงเนี่ยและก็บอกว่าตอนที่ไปอยู่กับแดงแล้วเป็นมือขวาของอดีตผู้นำของอดีตนายกทักษิณเนี่ยเขามองว่าปั้นขึ้นมาเพื่อเอามาต่อกรกับคุณเนวินนะเพราะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วยังคุมกระทรวงเกษตรอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตอย่าลืมว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยดูแลเกษตรกร20 กว่าล้านคนนะทั่วประเทศทั้งหมดอ่ะถ้านับเฉพาะผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็คือก็เกือบครึ่งอ่ะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเมียอีกอะไรอีกหรือว่าญาติพี่น้องลูกหลานที่มาอยู่กรุงเทพอีกมาอะไรอีกอ่ะก็เป็นจำนวนเยอะมาก แล้วก็เขาทำกระทรวงเกษตรค่อนข้างละเอียดอ่ะหมายความว่าเก็บคะแนนงานละเอียดเขางานละเอียดเขาทำงานจริงพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็เหนื่อยไงที่จะมาเบรกครั้งแล้วก็ว่าจุดประสงค์หรือว่าสิ่งบอกเหตุที่เป็นข่าวเขาบอกว่าเนื่องจากสสในพรรคภูมิใจไทยไม่พอใจเพราะว่ามีการตกลงกันในแต่ละพื้นที่ว่าพื้นที่เขตนี้ฉันยอมเธอเขตนี้เธอยอมฉันผมถึงบอกตอนแรกไงว่ามันมีตัวเลขเยอะแยะแต่ว่าที่ทะเลาะกันหรือว่าต้องมาหากันครั้งนี้เพราะว่าพอถึงเวลาอยู่หน้างานเนี่ยคุณไม่เล่นตามกติกาที่ตกลงกันไม่ใช่กติกาที่ถูกต้องนะตามข้อตกลงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เบรกตัดไฟแต่ต้นลมซะดีกว่าเขตหนึ่งที่ผมประหลาดใจและเซอร์ไพรส์ก็คือที่สุพรรณบุรี เพราะที่สุพรรณบุรีเป็นที่รู้กันว่าชาติไทยพัฒนาเขาคุมตรงนี้มาตลอดถูกต้องไหมฮะแล้วชาติไทยพัฒนาไปอยู่กับภูมิใจไทยใช่ไหมโดยนำทีมโดยคุณวราวุธนะแต่มันมีพื้นที่หนึ่งที่กลายเป็นกล้าทำตอนนั้นที่ผลออกมาผมเนี่ยตกใจเลยเฮ้ยคือบางพื้นที่ซึ่งมันเจาะพื้นที่มันแบบ สุพรรณโอ้โหแบบรถสับที่วัยรุ่นแล้วก็รู้เรื่องแบบเหมือนแบบไปฉีดรถหัวใจเขาอะคือแบบเขตที่มันมีนัยยะสำคัญว่าเขาต้องชนะเนี่ยแล้วอาจจะมีการตกลงกันว่าเขตนู้นคุณเอาไปแล้วถึงเวลาถ้าเกิดในมุมที่เขาบอกอะก็คือฝ่ายน้ำเงินอันไหนที่ตกลงกันเขาก็ถอยไม่ให้แล้วเกิดฝ่ายเขียวตกลงกันแล้วที่ต้องถอยให้น้ำเงินกลับไม่ถอยเนี่ยก็เลยคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เพราะว่ามันเป็นสิ่งบอกเหตุที่มันมีกระแสข่าวออกมาไงว่าตอนเลือกตั้งเนี่ยแทนที่จะถอยกันจริงแล้วก็ไม่ถอยไม่ได้เป็นข่าวนะผมไม่ได้ไปกล่าวหาแต่เห็นจากข่าวก็เลยบอกว่าลองไปดูในคะแนนไม่มีคะแนนหลายเขตที่มันประหลาดนะเอาใหม่ๆเอาแบบเขตหมอชนน่านอย่างเงี้ยพรรคภูมิใจไทยลงไปเหลือหลักพันแต่กล้าทำโดดขึ้นไปเป็นที่ 1ได้อะไรเงี้ยที่ 1 ที่ 2ก็น่าจะที่ 1หรือที่ 3อะไรเงี้ยคือพอผมดูตอนนับคะแนนนะมาดูตอนจบอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นแบบ3-4 หมื่นคะแนนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ประหลาดซึ่งถ้าเกิดเอาคะแนนมาเฉลี่ยกันอย่างที่ความน่าจะเป็นของกล้าทำความน่าจะเป็นของภูมิใจไทยความน่าจะเป็นของเพื่อไทยคนชนะอาจจะเป็นส้มก็ได้อาจจะเป็นแดงก็ได้แต่พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันถอยให้กันเปล่าวะกระแสข่าวก็ออกมาบอกว่าที่มาเคืองกันเพราะว่าบอกตกลงว่าจะถอยแล้วไม่ยอมถอยอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งจะต้องหักกันเอากลับมาใหม่เมื่อกี้สิ่งที่เราพูดกันตอนที่ท่านเสรีก็ยังอยู่ก็บอกว่าแล้วถ้าออกไปเนี่ยแล้วกระทรวงเกษตรอาจจะให้พรรคอื่นก็ได้เป็นไปได้ไหมถามว่าเป็นไปได้ไหม ผมบอกเลยว่าถ้าเอากระทรวงเกษตรคืนมาแล้วเกี่ยวพันกับการเลือกตั้งในครั้งหน้าครั้งต่อไปที่มองข้ามช็อตเนี่ยถ้าตัดผู้กองออกไปก็คือมองข้ามช็อตว่าเลือกตั้งครั้งหน้าฉันต้องมาทดแทนเพื่อไทยในอดีตให้ได้2ก็คือขจัดเสี้ยนหนามคือตัวผู้กองซะใช่ไหมอาจจะมีข่าวงูเขียวงูอะไรออกมาปราบปรายอะไรพวกนี้กับ3ก็คือถ้าจะไปโยนให้พรรคอื่นอย่างเช่นเพื่อไทยจริงๆผมบอกเลยว่าการโยนเนี่ยมันไม่ได้โยนให้เพื่อไทยหรอกแต่ใครที่มานั่งเป็นรัฐมนตรีเกษตรสังกัดพรรคอื่นคือว่าที่ภูมิใจไทยในอนาคต หรือผมพูดแต่วันนี้ไงตั้งแต่ก่อนจัดตั้งรัฐบาลดึงตัวไม่รู้ว่าไงก็แล้วแต่เนี่ยคือสัญญาใจว่าคุณคือภูมิใจไทยในอนาคตแล้วถ้าย้อนกลับไปเขาบอกให้ใครถ้าให้เพื่อไทย
ถ้าให้เพื่อไทยก็ อ่า เป็นคุณสมศักดิ์เทพสุทิน คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ที่มีข่าวรายงานข่าวมานะ คุณสมศัก จริ ดิ์ งๆ เทพสุทินก่อนอยู่เพื่อไทยอยู่พรรคอะไร ภูมิใจไทย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อยู่ภูมิใจไทย อ่าฮะ แล้วคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็คือเขาบอกเลยนะ ผมตามคนพี่คนนี้มาทุกสมัย แกแม่นมาก อยู่พรรคไหนพรรคนั้นได้เป็นรัฐบาลตลอดเลย ไม่เคยผิดเลยจนกระทั่งมาอยู่เพื่อไทยก็ได้เป็นรัฐบาล แล้วก็มาเปลี่ยนกันตอนครั้งที่แล้ว ใช่ครั้งที่ ที่ภูมิใจพรรคประชาชนไปโหวตให้ โหวตให้คุณอนุทิน ภูมิใจไทยให้คุณอนุทินให้ภูมิใจไทย แต่เขาย้ายจากภูมิใจไทยมาอยู่เพื่อไทยเพราะเขาอ่านขาดว่าภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลในอนาคต คุณสมศักดิ์เดิมอยู่เพื่อไทยถูกไหมเดิมอยู่เพื่อไทย แล้วก็ไปอยู่มันมีมัชชิมาบ้างมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปร่วมรัฐบาลตลอดทุกยุคทุกสมัยไปอยู่ภูมิใจไทยก็ได้ร่วมรัฐบาลลุงตู่กลับมาอยู่เพื่อไทยก็ได้เป็นรัฐบาลมาผิดแค่อีกตรง2 เดือน แต่ณเวลา2 เดือนเนี้ยที่ภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาล 2-3 เดือนนะ2 เดือนกว่าๆป่ะแล้วก็จริงๆเขา120 วันใช่ไหมแล้วก็ไม่ถึงเนี่ย2 เดือนกว่าเนี่ยก็มีแค่ช่วงนั้น แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นภูมิใจไทยมีแกนนำจัดตั้งรัฐบาล อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าถ้าเพื่อไทยไม่แสดง leadership หรือยังทำแบบนี้แล้วก็ครั้งที่แล้วโดนน้ำเงินซึ่งเป็นตัวรองอ่ะถามว่าเป็นเขาเรียกไก่รองบอลนะแล้วเพื่อไทยเป็นตัวนำอ่ะ มวยรอง เขายังสู้สุดชีวิตสู้ขาดใจฝ่ายค้านก็ฝ่ายค้าน แต่พอเธอโดนตัดสิทธิ์เธอโดนตกจากตำแหน่งนายกใช่ไหมคนเป็นประธานโดนตกจากตำแหน่งนายกปั๊บเขาสามารถที่จะไปดีลกับพรรคประชาชนสำเร็จแล้วก็มาเลือกให้ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเป็นรัฐบาลได้ แต่ครั้งนี้พอภูมิใจไทยได้เพื่อไทยโดดไปสวรรค์นิพพากเลย ไม่สู้เลยเนี่ยคะแนนที่แย่งกันอยู่ในภาคอีสานมี2 พรรคนี้หลักๆ เท่านั้น คือเพื่อไทยและภูมิใจไทย ครั้งหน้าคะแนนจะไปอยู่ตรงไหน ภูมิใจไทย ภูมิใจไทยถูกไหมเพราะฉะนั้นการทำตรงนี้ผมนึกบอกว่าเพื่อไทยมองสั้นหรือมองยาว ถ้ามองโดยที่คิดว่าครั้งหน้ากลับมาดึงความเชื่อมั่นจากประชาชนให้ได้อะไรให้ได้เนี่ยอาจจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็ได้ อาจจะต้องเสนอถ้าอย่างนั้นน่ะฉันไปอยู่ฝั่งนี้แล้วฉันเป็นนายกแล้วฉันจะทำเหมือนกับที่ภูมิใจไทยเสนอครั้งที่แล้วไงพอบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญปั๊บโอเคเลยแต่ถึงเวลาแก้ไม่แก้เรื่องของฉัน ถึงเวลาโกรธก่อนถึงเวลาบอก120 วัน แล้วก็ออกก่อนก็ไม่จำเป็นต้องทำรัฐธรรมนูญให้สำเร็จถูกไหมก็กลายเป็นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้แต่ว่าถ้าเกิดเลือกที่จะไปสวามิภักดิ์คือตอนที่เป็นตัวนำก็โดนไก่รองบ่อนเบียดจนกระทั่งเข้าวิน พอมาเป็นไก่รองบ่อนก็ไปสวามิภักดิ์กับตัวนำอีกอะทางการเมืองเนี่ยแฟนคลับ ซึ่งผมพูดอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนางแบกอะอาจจะมาลงผมก็ได้ว่ามาว่ามากล่าวหามานู่นมานี่แต่ว่าในความเป็นจริงก็คือการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะแปรพักกันหมดนะ เขามองไปเลือกตั้งข้างหน้าแล้วนะเนี่ย เขามองเลือกตั้งครั้งหน้าแล้ว วางรากฐานวันนี้เพื่อเลือกตั้งครั้งหน้า เขาไม่ได้มองเลือกตั้งครั้งนี้หรือครั้งที่แล้วเขามองเลือกตั้งครั้งที่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนกันเรากอดคอกันตายกล้าทำเธอหักกับแดงแล้วเธอมาอยู่กับฉันเราจะรักกันจนมันตายไม่ใช่เธอเลือกฉันเอาส้มเลือกฉันเอาแต่พอถึงเวลายุบสภาปั๊บเย้ยไงต้องขอบคุณพรรคส้มนะครับไม่มีคุณเราก็ไม่ได้วันนี้กล้าทำไม่มีใครเอาเราไปด้วยกันพอเลือกตั้งเสร็จไม่คุย เพราะคะแนนเขาได้193เพราะคะแนนเขาได้193ถูกไงฮะแต่ถ้าเขาไม่ได้193โทนเสียงจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้จะไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อไทยยังทำอย่างนี้อนาคตไม่ต้องพูดถึงว่าภูมิใจไทยจะไปถึงหลักเท่าไหร่อันนี้น่าวิเคราะห์น่าคิดคะแนนของภูมิใจไทยจะไปถึงหลักเท่าไหร่เขาคิดไปถึงถ้ากลับไปดูภาพรวมของทั้งประเทศไทยระบอบประชาธิปไตยระบอบรัฐสภาอำนาจอธิปไตยคืออำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติตอนนี้บริหารเป็นของภูมิใจไทยอำนาจนิติบัญญัติก็มีสภาบนสภาล่างสภาล่างเป็นของภูมิใจไทยคือสสสภาบนเป็นกลางหรือเปล่าไม่รู้เป็นของใครหรือเปล่าไม่รู้คนสงสัยว่าเป็นของใครไม่รู้ก็ไม่รู้ก็พูดได้แค่ว่าไม่รู้เพราะเดี๋ยวจะโดนเขาฟ้อง เขาก็บอกกันว่า 6-70% ของสภาบนคอนโทรลโดยนักการเมืองถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ผมถึงถามว่าแล้วเราจะทำยังไงแล้วพอมาบัตรเลือกตั้งอีกมากกต.ออกมาแบบนี้อีกนักกฎหมายซึ่งจะต้องยืนยันในความเป็นนิติรัฐนิติธรรมออกมาพูดเพื่อประโยชน์ของประชาชนของประเทศชาติก็ออกมาอ้อมแอมแบบนี้อีกอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงเราไม่ได้เป็นคนที่จะไปกำหนดอะไรให้กับประเทศไทยได้ไง
เราก็ต้องตามไปก็ถ้าเกิดจะเอางี้ก็เอาก็จะเดินกันอย่างนี้ก็เดินอ่ะก็ไปเราสู้อะไรไม่ได้ แล้วจะไปทำยังไงอ่ะผมถึงตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอ่ะผมโพสต์ไปบอกว่าพออ่านการเมืองมาเนี่ยผมมองข้ามช็อตไปถึงครั้งนี้แล้วครั้งหน้าเนี่ยแม่งเหม่อคือแบบแม่งยิ่งกว่างงยิ่งกว่างงยิ่งกว่าแดกเบลอนะ แบบแม่งเหม่อเลยว่าแล้วกูจะยังไงแล้วกลับมาถึงตัวเองก็ เอางี้ เอา เดี๋ยวมีวิธีหายเหม่อ ทำไง ให้พี่ปุ่น ทำยังไง ผู้ว่ากทม อันนี้ยังไม่ต้องตอบนะ ผมจะถามนะว่าตกลงจะลงไหมเลือกไปสมัครลงผู้ว่ากทมหรือไม่นั่นคือหนึ่งคำถามที่ค้างคาใจและอยากจะถามพี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวให้พี่ปุ่นตอบนะคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตนิดเดียวต่อกันเรื่องนี้นิดนึงนะครับเรื่อง นึกว่าจะไปร้านขายของชำ แป๊บหนึ่งคืออย่างนี้เราพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลหลายมิติคุณผู้ชมครับก็นักข่าวไปถามคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคีย์เพลเยอร์นะฮะของพรรคภูมิใจไทยถึงกระแสข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยปิดดีลจัดตั้งรัฐบาล300เสียงโดยประมาณใช่หรือไม่อย่างไรและดีลการเมืองมันจบลงแล้วใช่หรือไม่อย่างไรไปฟังคุณพิพัฒน์ตอบครับมีการพูดคุยเรื่องกระทรวงที่เราเข้าไปบริหารกันแล้วนี่ ก็ตามที่ข่าวเสนอออกไปนะก็ประมาณนั้นนะฮะ ตามที่ข่าวเสนอไปนี่คือมีแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแล้วนะครับ อย่าให้ต้องตอบเลยนะครับ เพราะตอบก็กลายเป็นว่าตัวผมเองก็ไปทำเกินหน้าที่นะครับ แสดงว่าวันนี้ถือว่าดิวทางการเมืองในการจับมือรัฐบาลนี้จบแล้วใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะตามที่ทางเพื่อนๆสื่อมวลชนได้นำเสนอก็ใกล้เคียงมากแล้ว ใกล้เคียงแล้ว ครับผม แสดงว่าก่อนสงกรานต์นี้จะได้รัฐบาลชุดใหม่มาทำงานไหมคะท่าน ต้องได้ครับ เพราะว่าผมคิดว่าวันนี้ประเทศไทยเราคงรอไม่ได้นะครับ ท่านพิพัฒน์พูดชัดเจนนะครับประเทศไทยตอนนี้ประเทศไทยเรารอไม่ได้ถูกครับรอไม่ได้เราต้องการมีรัฐบาลใหม่สักทีจะได้ทำงานกันไปไม่ว่ารัฐบาลนั้นออกมาหน้าตาอย่างไรคุณผู้ชมครับถ้ามีรัฐบาลแล้วนั่นหมายความว่าเราต้องเดินต่อปากท้องของเราประชาชนเราต้องเดินต่อนะฮะคุณผู้ชมครับท่านพูดชัดเจนแล้วท่านบอกว่าใกล้เคียงกับสิ่งที่สื่อนำเสนอและเรื่องของ300เสียงนะครับแต่ท่านอนุทินไม่ได้พูดอย่างนั้นนะฮะเพราะนักข่าวก็ไปถามต่อท่านอนุทินครับตกลงท่านรองนายกท่านพิพัฒน์ท่านพูดอย่างนี้นะครับตกลงปิดดีลแล้วใช่หรือไม่อย่างไรคุณอนุทินตอบว่าอย่างไรฟังครับท่านยกสัมภาษณ์หน่อยยืนยันว่าเมื่อกี้ท่านพิพัฒน์บอกว่าแล้วเนี่ยค่ะท่านพิพัฒน์บอกว่าดิวจบแล้ว300เสียงรัฐบาลสู้เลยเช้าแล้วเช้าตู้ผมอ่ะจะไม่ได้คุยกับท่านเลยคนดิวนี้จบแล้วท่านนายกเฟิร์มยังครับแล้วเป็นยังไงคะยัง เขาบอก25 นี้ทางร้อยเอกธรรมนัสจะกลับมาแล้วก็อาจจะมีการเปิดตัวเปิดเซอร์ไพรส์ใหญ่ตรงนี้ท่านนายกได้ยินข่าวไหมครับคนดิวคือคนนี้ยังไม่ได้คุยกับท่านเลยเฮ้ยตกลงผมนายกผมหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยผมต้องเป็นคนดิวสิจะไปฟังจากคนอื่นได้ยังไงเอ้าแต่ท่านพิพัฒน์ก็ไม่ใช่เด็กนะท่านก็ผู้ใหญ่คนหนึ่งของพรรคนะคุณทินคิดว่าคนดิวคือคนนี้หรือคนที่พูดหรือไม่ใช่2คนนี้ โอ้ยดิวกันไปดิวกันมาหรือไม่ใช่2คนนี้ผมยังไงผมสู้พี่ปุ่นไม่ได้แล้วครับพี่ปุ่นเป็นนะเป็นอะไรนะนักโป๊กเกอร์เล่นโป๊กเกอร์ทั้งต่างประเทศโป๊กเกอร์อะไรมาเล่นโต๊ะไหนว่าเล่นคูเนี่ยรับผมแหลกเลยเนี่ยตรงเนี้ยเล่นคูโดนทีมงานถกไม่เถียงรับแหลกเขาเล่นทุกวันแล้วเขาก็รับแหลกเลยแต่อย่างนี้คือสรุปเราไม่รู้ว่าตกลงคืออะไรยังไงนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าไปฟังอีกฝากหนึ่งของพรรคกล้าทำสิครับอันนี้น่าสนใจนะพรรคกล้าทำท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับคุณอัธกรสิริรัตยากรนะฮะคือนักข่าวก็ไปถามเหมือนกันว่าตกลงความชัดเจนในการร่วมรัฐบาลของพรรคกล้าทำกับพรรคภูมิใจไทยตกลงเป็นยังไงท่านอัธกรว่ายังไงฮะฟังครับผมคุยนะครับต้องถามท่านประธานที่ปรึกษาจากเห็นว่าก่อนเห็นเขาว่าเหมือนแบบวันนี้ปิดดิวแล้วเนี่ยครับอันนี้ไม่ทราบเลยครับท่านพิพัฒน์บอกปิดดิวแต่ยืนยันว่าลูกพรรคทั้ง57ชีวิตแล้วก็ลูกพรรคทางที่เป็นบุคลากรทางการเมืองเราเชื่อมั่นในการตัดสินใจและการนำทีมของท่านธรรมนัสครับผมแล้ววันนี้ถ้าจะอยู่ฝั่งไหนก็สามารถทำงานได้ครับไม่ว่าจะเป็นค้านหรือเนี่ยก็ผมยืนยันกับพี่ๆสื่อมวลชนมาตลอดว่าหนึ่งเราเชื่อมั่นในบุคลากรความสามารถของคนที่มาเป็นตัวแทนพรรคกล้าทำครับจะทำงานรัฐบาลก็ดีทำงานฝ่ายค้านเราก็คงจะค้านแบบมีเหตุมีผลนะครับท่านธรรมนัสกลับมาจะมีท่าทีอะไรไหมครับหลังจากนี้จะมีการนัดหารือไหมไม่ได้คุยกับท่านมา2-3 วันแล้วคิดถึงท่านเหมือนกันครับแต่ว่าไม่อยากรบกวนครับนี่นะฮะคิดถึงท่านเหมือนกันคุณผู้ชมครับอีกท่านหนึ่งแล้วกันจากพรรคกล้าทำนะฮะผู้พันปุ่นครับ
ก็คือท่านอามิน มะยูโซะซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านอามินพูดว่าอย่างไรท่านออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวนะครับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่อาจจะไม่มีพรรคกล้าทำเข้าร่วมตามที่แกนนำพรรคภูมิใจไทยมีการเปรยๆออกมานะครับโดยท่านอามินบอกว่ายอมรับว่ากระแสดังกล่าว มีความชัดเจนในระดับหนึ่งท่านผู้พันปุลอย่างไรก็ตามจุดยืนและทิศทางที่แน่นอนของพรรคต้องรอการชี้แจงจากร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าทำซึ่งกำลังเดินทางกลับจากการพักผ่อนที่ประเทศฟินแลนด์ก็มีรายงานอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าท่านร้อยเอกธรรมนัฐจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันพรุ่งนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์เวลา 10 นาฬิกาพี่ปุ่น อย่างน้อย ถ้าฟังเนี้ยถ้าฟังจากสองฝั่งแล้วก็มาฟังจากสองท่านจากพรรคกล้าทำเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเอาการให้สัมภาษณ์ก่อนนะผมว่าพรรคเขียวอ่ะพูดความจริงมากกว่าพรรคน้ำเงินนะเพราะว่าเขาบอกเลยว่าคนที่ตัดสินใจต้องรอฟังจากประธานที่ปรึกษา ร้อยเอกธรรมนัฐแต่ของสองคนนั้นคือคนนึงก็บอกว่าเป็นอย่างนี้อีกคนก็บอกว่าผมเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าการตัดสินใจอาจจะเป็นคนที่3ก็ได้ เราก็ไม่รู้ว่าตกลงใช่หรือไม่อย่างไรแต่ที่แน่ๆผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าแต่ละพรรคการเมืองอ่ะหรือว่าเวลาให้สัมภาษณ์ถ้าสมมติผมจะยกตัวอย่างอยู่เลยนะเรื่องการดูฟุตบอล2 ทีมเกิดฝั่งนึงเนี่ยมาถึงเขตโทษแล้วก็ล้มลงอย่างเงี้ยไอ้ฝั่งที่บุกเข้าไปก็บอกว่าชี้ว่าอันนี้จุดโทษฟาวล์เห็นเหมือนกันหมดถูกไหมไอ้ฝั่งที่ต่อต้านก็บอกเฮ้ยพุ่งล้มเหมือนกันหมดถูกไหมการเมืองก็คล้ายๆกันแต่ละพรรคก็จะพูดเพื่อประโยชน์ของตัวเองอย่างเช่นว่าถ้าได้เปรียบกำลังจะเข้าไปเป็นรัฐบาลประเทศไทยต้องเดินหน้าเราต้องเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนบางอย่างก็ต้องหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยกันเพื่อให้รัฐบาลจัดตั้งได้ประชาชนรอไม่ไหวจะฆ่าตัวตายจะอดตายกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องไปหรือกระทั่งพูดว่าเราต้องตระบัดสัตว์เพื่อชาติก็เคยพูดมาแล้วใช่ไหมแต่อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่อยากให้จัดตั้งรัฐบาลก็จะบอกว่าเฮ้ยมันผิดมันไม่ได้ปล่อยไปอย่างนี้ความเป็นธรรมจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โอเคละมันก็เป็นไปได้ว่าคนกลางๆก็จะพูดอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ทั้ง2 ฝั่งเนี้ยก็จะพูดในมุมของตัวเองการเมืองมันละเอียดกว่านั้นอีกพรรคเดียวกันก็จะพูดแตกต่างเพราะอะไรเพราะว่าเสถียรภาพของรัฐบาลหรือการจัดตั้งมาเนี่ยโดยการไปรวมกันเนี่ยฝั่งที่ยังไม่ได้รวมก็อยากได้รวมแต่ฝั่งที่คิดว่ารวมแล้วถึงแม้จะได้น้อยหน่อยแต่โควต้าฉันได้เพิ่มขึ้นโควต้ารัฐมนตรีฉันได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ต้องให้สัมภาษณ์ในทำนองว่ามันจบแล้วปิดประตูแล้วไม่รับสมัครอีกแล้วแค่นี้ฉันพอแล้วถูกไหมแต่คนที่คุมเกมทั้งหมดเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยต้องบาลานซ์ความเสี่ยงบาลานซ์เสถียรภาพบาลานซ์ตำแหน่งแห่งหนของแต่ละมุ้งแต่ละอะไรต่างๆซึ่งมันเหลือน้อยมากๆแล้วตอนนี้มุ้งมันเยอะกว่าจำนวนคนอย่างที่ผมบอกถ้าแบ่งให้ทุกคนได้เนี่ยครม.มันอาจจะต้องมีเกือบ200เพราะฉะนั้นพอมันไม่ได้มันนายก1มันเหลือ35มันได้แค่35คนมันไม่ได้มันก็ต้องไปเกลี่ยกันต้องไปอะไรกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้สัมภาษณ์คล้ายๆอย่างนี้แหละคนที่แบบอยากจะปิดประตูละเอาแค่นี้เพราะถ้าแค่นี้มุ้งฉันอาจจะได้3คนแต่ถ้าเพิ่มมามุ้งฉันจะเหลือ2คนฉันก็จะปิดแบบนี้เพราะฉะนั้นถามว่าอันนี้เชื่อใครผมยังเชื่อว่าตัวคุณอนุทินจะมองในครอบคลุมมองภาพรวมได้ครอบคลุมกว่าแต่การตัดสินใจผมยังไม่เชื่อว่าอยู่ที่2คนนี้เพราะการตัดสินใจสื่อก็ลงกันทุกฉบับว่าทางฝั่งนู้นที่เขาบอกว่าคนตัดสินใจก็คือผู้กองใช่ไหมคือประธานที่ปรึกษาพยายามโทรหาบางคนใช่ไหมแล้วก็ไม่ยอมรับสายซึ่งไม่ใช่2คนนี้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจไม่น่าใช่2คนนี้ผมต้องบอกว่าถ้าดูเฉพาะหน้าในการให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ฝั่งเขียวเขาพูดตรงไปตรงมามากกว่าว่าคนตัดสินใจคือใครโอเคอย่างนี้พี่ปุ่นครับแล้วคิดว่าประชาธิปัตย์มีโอกาสที่จะมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่าก็เพิ่มศักยภาพเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลภูมิใจไทยโดยที่ไม่มีพรรคกล้าทำนะแต่ประชาธิปัตย์เข้ามาร่วม22 เสียงเข้ามาเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนยังไม่ต้องตอบและอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะถามแบบตรงไปตรงมาผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านสิทธาธิวารีจะลงสมัครหรือไม่แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตครับอันนี้ขายของเลยของดีครับไมบาซินขอบคุณนะครับไมบาซินเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับข
ขอบคุณไมบาซินครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินนะครับเม็ดอมซินพลัสต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ผมขอแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถเช่นเดียวกันบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนฮะเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีฮะนี่ฮะยาแก้ร้อนในเขากุยขอบคุณครับอ้อยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอแนะนำเลยนะหัวเตาไฟแรงอาหารสุกไวอร่อยได้ทันใจเตาแก๊สตั้งโต๊ะ2หัวหน้ากระจกหน้าเตาและแผงควบคุมเป็นกระจกนิรภัยหัวเตาทองเหลืองทนความร้อนสูงไม่เสียรูปง่ายทนต่อการกัดกร่อนจากความชื้นและน้ำมันไม่เป็นสนิมด้วยครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและแน่นอน Seagull Electric เราก็จะมีนี่ครับเครื่องบดสับอาหารผมใส่ผิดไม่เป็นไรพี่ปุ่นผมขออนุญาตมันประกอบถอดออกล้างได้นี่ใส่เข้าไปปึ๊บจาก Seagull Electric นะครับมอบให้กับพี่ปุ่นด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับอันนี้คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมต่อกันที่คอนโดและบ้านอันนี้ไม่ได้ให้นะพี่ไม่มีแต่ว่าเรามีแอปดีๆคุณผู้ชมครับใครกำลังมองหาบ้านหรือคอนโดแนะนำแอปบ้านครับ by Jam แอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุด 15% ใช้ง่ายครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านแอปบ้านติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube Tero Digital นะครับนี่คือแอปบ้านแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ BrainTech Tri-Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะฮะ Tero Digital อย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri-Screen สำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่กำลังรอคำตอบจากผู้พันปุ่นว่าตกลงจะลงสมัครนะฮะผู้ว่ากทมหรือเปล่ารวมถึงอักษรย่อที่คุณปุ่นพูดเป็นในรายการมีคุณผู้ชมหลายท่านถามมานะอักษรย่อนี่อะไรนะมีทอมีตอแล้วก็ปอทอนี่คือทอทหารหรือทอธงฮะ ถ้าจำได้หมดแปลว่ารู้หมดว่าชื่ออะไร ไม่รู้ ถ้าจำตัวย่อได้หมดแปลว่ารู้ว่าใช่ผมรู้ผมจำได้คือปอปลาต่อเต่าแต่ไอทอนี่คือทอธงหรือทอทหารผมไม่รู้คนที่โดนแบนเป็นทอธงสิคนที่อะไรนะฮะคนที่โดนแบนเป็นทอธงว่าไม่ให้ร่วมรัฐบาลแล้วก็เกิดจาก3คนนี้ใช่ไหม3คนนี้3คนนี้คือตอเต่าก็น่าจะเป็นทอทหารใช่ไหมถ้าทอแต่ตอปอมันก็เหมือนกันอยู่แล้วก็มีตอเดียวปอเดียวอยู่แล้วตอเดียวโอเคตามนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวได้พูดคุยกันแต่นี่ฮะขอมอบให้ครับเป็นผงซักฟอกครับคุณผู้ชมครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และแบรนด์ Lotus ขออภัยฮะแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express ครับแบรนด์ Clean D ของ Big C และก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากจะผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent นะฮะสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะฮะแทน Thai Detergent ติดต่อเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับเอาละเราค้างคำถามอะไรบ้างคุณโบโปรดิวเซอร์ที่เขาเล่นเกมคูกับพี่ปุ่นจนหัวปั่นโบที่บลัฟบ่อยๆใช่ไหมบลัฟ
มาออกกล้องหน่อยไหมเนี่ยคนนี้มาออกกล้องให้เขาเห็นหน่อยไหมว่าคนไหนเนี่ย กับคนชื่อจู้ด้วยเนี่ย จู้เนี่ย จู โจนี่ จูเนียร์น้องจูเนียร์จูนี่เดี๋ยวเขาจะตัดภาพไปให้ดูนี่จูนี่ฮะ โอ้โห เข้าเฟรมขอบคุณมาก ทีมงานเบื้องหลังของผมนะฮะคุณผู้ชมยังมีอีกหลายท่านนะฮะที่ไม่ได้ออกกล้องขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะผู้พันปุ่น ครับ เอาเรื่องของผู้ว่ากทมก่อนตกลงยังไงครับ มีข่าวเล่าข่าวลือว่าอาจจะลงในนามของพรรคประชาชนหรืออะไรหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจยังไงตกลง ผู้ว่ากทมผู้พันปุ่นจะลงหรือไม่ลงครับ ก็ยังเป็นคำว่าอาจจะลงหรือไม่ลงอยู่ ผมคิดว่าคือเมื่อกี้ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็บอกแล้วบอกว่าเอ้ยยังแข็งแรงยังหนุ่ม ยังหนุ่มยังแน่น ยังแข็งแรงยังหนุ่ม มี ยัง ซิก แน่น ซิกแพคด้วย มันตรงกันข้ามหมายความว่าไม่ตรงข้ามคือโอเค ยิ่งแข็งแรงเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งต้องห่วงตัวเองละ เอ้า เพราะว่าปกติอ่ะเพราะตอนนี้แบบถ้ารับราชการถ้าเกิดอะไรก็คือวัยเกษียณถูกไหม ถูกครับ มันควรจะได้พักผ่อนใช่ไหมแต่ว่าพอวัยเกษียณนะแล้วมันยังแข็งแรงอยู่เนี่ยมันกลายเป็นไอ้สิ่งที่เราคิดไว้ว่าเราจะเกษียณละจะพักผ่อนไปจนถึงอะไรเนี่ยวาระสุดท้ายของชีวิตอ่ะมันอาจจะยืดออกไปอีกไงเวลามันคนแบบเดี๋ยวนี้มัน60มันไม่เกษียณอ่ะมันทำนู่นนี่แล้วถึงเวลาที่ว่าจะการเมืองเนี่ยแล้วมันจะเอาอะไรไปแบบไปดูแลครอบครัวมันอาจจะต้องหาธุรกิจอย่างอื่นทำหรือไม่ก็ต้องทำการเมืองมันยังไงอ่ะมันไม่ได้มีรายได้มันไม่ได้อะไรแบบเงินเดือนสสเงินเดือนผู้ว่าเงินเดือนอะไรมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่แน่ก็ผมคิดว่าถ้าตอนนี้ก็คืออาจจะต้องทำงานหางานอะไรอย่างอื่น ซึ่งมันก่อให้เกิดรายได้ เพียงพอที่จะดูแลครอบครัวอะไรมากกว่าไปสอนขับ F16 โอ้แล้วสอนได้ก็ดีสิมันจะไปสอนยังไงเขาก็จะมีครูการบินที่อยู่ในกองทัพก็ไม่ได้บินแล้วเพราะว่าผู้ฝูงก็สูงสุดในฝูงบินแล้วยศคือพันโทนาวากาศโทใช่ไหมนาวากาศโทก็อายุก็30เท่าไหร่อ่ะ38 40ไม่ถึงด้วย30 40อะไรเงี้ย40บวกลบของเราก็เกินมาครึ่งหนึ่งแล้วเกินมาอีก20แล้วยังไม่ได้คิดว่าถ้าถามผมตอนนี้ก็คือน่าจะไม่ได้ลงครับน่าจะไม่ได้ลงคิดว่าไม่ได้ลงความรู้สึกของตัวเองนะความที่จะแบบจะกลับไปลงหาเสียงอีกเหรออะไรเหรอแต่ว่าพอการเลือกตั้งครั้งนี้กับไอ้ที่ผ่านๆมามันทำให้รู้สึกว่าขอพักก่อนกับการเมืองแต่ว่าถ้าจะวิเคราะห์เป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองอะไรเงี้ยเรายังได้อยู่หรือถ้าถามผมว่ากับกทมกับความชำนาญของผมในเรื่องที่เราคิดว่าเรารอบรู้มากกว่าเราน่าจะรอบรู้ในเรื่องของการเมืองใหญ่มากกว่าอาจจะเหมาะสมตรงนั้นมากกว่ากทมผมว่าก็บริหารจัดการดูแลก็เหมือนเป็นแม่บ้านของกรุงเทพอ่ะดูแลประชาชนให้ดีให้มีสวัสดิการดูแลเรื่องระบบอินฟราสตรักเจอร์ทั้งหลายแหล่ระบบอะไรที่จะแบบคอยเซิร์ฟคนเมืองกรุงให้ดีเซิร์ฟประเทศไทยให้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากการเมืองใหญ่มันไม่ได้มีอะไรที่มันพลิกแพลงมากจะต้องไปใช้ความรู้ความสามารถของเราซึ่งเรายังมองว่าถ้าทำประโยชน์สูงสุดเรายังทำประโยชน์กับการเมืองใหญ่ได้มากกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการเมืองนะการเมืองระดับชาติกับท้องถิ่นอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงโดยรวมของเราเลยอาจจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นก็ได้งั้นพี่ปุ่นครับในวัยโทษนะ61ซึ่งเป็น60ที่ดูดีมากนะฮะมีซิกแพคอะไรเงี้ยผ่านอะไรมาเยอะแยะถ้าจะให้สรุปสถานการณ์ของบ้านเมืองณปัจจุบันครับอยากจะให้แบบสรุปให้กับน้องๆให้กับคนรุ่นใหม่ฟังหรือให้กับใครก็ได้ที่แบบไม่อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องประเทศไทยสักเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าให้พี่ปุ่นลองสรุปว่าตอนนี้ประเทศไทยมันเป็นไงแล้วความรู้สึกของตัวพี่เองจริงๆอ่ะสถานการณ์วันนี้มันเป็นยังไงพูดไปเดี๋ยวมันจะหดหูดิ คือแต่มันสะท้อนไงมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างให้กับคุณผู้ชมซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะมีคุณผู้ชมหลายท่านที่รู้สึกดูจากระบบโดยรวมก่อนเพราะว่าประเทศเราก็คือเป็นประชาธิปไตยถูกไหมพอประชาธิปไตยเนี่ยก็แน่นอนล่ะก็มี3อำนาจอธิปไตยแน่นอนอยู่แล้วก็คืออำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติถามว่า3อำนาจนี้มีการตรวจสอบถ่วงดุลกันได้ตรงตามระบอบประชาธิปไตยที่คาดหวังหรือไม่มันก็ยังไม่ใช่จะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆก็แบบนี้เหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันก็ยังมีอะไรที่แบบบริหารกับนิติบัญญัติเราก็เห็นอยู่แล้วนิติบัญญัติถ่วงดุลกัน2 สภาก็ความรู้สึกของคนก็มันก็ไม่ได้ถ่วงดุลละในอำนาจของตุลาการ
ช่ไหมบริหารตุลาการที่นิติบัญญัติอำนาจตุลาการเนี่ยต้นน้ำมันก็จะเป็นเรื่องขององค์กรอิสระเรื่องของต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็คือเรื่องของตำรวจเรื่องขององค์กรอิสระต่างๆที่จะเป็นกรรมการกลางเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นขนาดไหนมันเกิดวิกฤตศรัทธาต่อองค์กรเหล่านี้รวมถึงทั้งตำรวจด้วยทั้งองค์กรอิสระด้วยทั้งอะไรด้วยเนี่ยมากขนาดไหนมันอยู่ในระดับที่สูงมากๆเรื่องของนิติบัญญัติการตรวจสอบถ่วงดุลในรัฐสภามันอยู่ในระดับไหนมันอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆเรื่องของการบริหารการแบ่งโควต้าครม.โควต้าของนักการเมืองเนี่ยทั้งหมด36ตำแหน่งถ้ามีอยู่3คนที่เป็นหัวใจของภูมิใจไทยเนี่ยที่เอามาเนี่ยมีคุณสุปจีมีคุณเอกนิติคุณศรีศักดิ์3คนเนี่ยแต่ครม.มัน36คนเว้ยมัน36คนน่ะทั้งหมดอ่ะ12 3 36มันแค่1ใน12ของทั้งครม.แล้วประเทศเรามีความหวังได้แค่นี้เหรอที่เหลืออีก33อ่ะทำไมคุณไม่เขาเรียกอะไรนะ put the right man on the right job ใช่ไหมใน3คนเนี่ยทำไมคุณไม่ทำอีก33ตำแหน่งให้มันดีล่ะมันกลายเป็นว่าแบ่งตามโควต้าของกลุ่มของมุ้งเอาลูกหลานของนักการเมืองมาพ่อเก่งลูกต้องเก่งเหรอแม่เก่งลูกต้องเก่งเหรอมันไม่ใช่อ่ะบางทีมันคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นบริษัทตัวเองอ่ะบางครั้งจะเอาลูกขึ้นมาแต่ปรากฏว่ายังไม่มีความเก่งเขายังต้องหาคนอื่นเก่งๆมาทำหน้าที่เป็น CEO เป็นนู่นเป็นนี่เพราะเป็นเงินเขาแต่พอเป็นเงินเราอ่ะเขาเอาลูกหลานเขามานั่งอ่ะการเมืองเปลี่ยนยึดอำนาจหลายครั้งฉีกรัฐธรรมนูญไปไม่รู้กี่10 ฉบับแล้วอ่ะนามสกุลนักการเมืองเปลี่ยนไหมอ่ะมันกลายเป็นสืบทอดทางสายเลือดอ่ะทีนี้ถามผมว่าเอากลับมาใหม่ถามผมว่าแล้วมองภาพการเมืองโดยรวมเป็นยังไงก็เป็นอย่างที่ผมบอกอ่ะทีนี้มาแกะอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกอะไรที่ดีขึ้นมาเนี่ยมันก็หดหู่อ่ะทุกคนก็ไม่เป็นไรไปยุ่งเรื่องนี้ไม่ได้ละถึงเวลาระบบมันเป็นอย่างนี้ฉันก็ทำมาหากินฉันอะไรก็ได้หรือจะไปรวมกับเขาเลยแล้วก็เอาเปรียบคนอื่นที่ไม่มีคอนเนคชั่นก็กลายเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กกลายเป็นระบบโมโนโปลีระบบผูกขาดมันก็สร้างความเหลื่อมล้ำของสังคมบ้านเราให้มันแตกต่างกันไปเรื่อยๆอ่ะคน 10% ของประเทศครอบครองทรัพย์สินเกือบ 90% คนอีก 90% ของประเทศมีทรัพย์สินอยู่แค่ 10% อ่ะมันไม่ใช่ไงประเทศมันก็เจริญไม่ได้มันก็อยู่ตรงนี้แล้วก็จากที่เคยจะขึ้นเป็นที่1ของอาเซียนมันกลายเป็นอยู่อันดับเท่าไหร่อ่ะตอนนี้เป็นคนป่วยถอยหลังไปเป็นคนป่วยแล้วอ่ะ Financial Times ก็เพิ่งออกใช่ไหมออกบทความเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วที่บอกว่าประเทศไทยเป็นคนป่วยของอาเซียนคนป่วยของอาเซียนหมายถึงอะไรหมายถึงว่า10 ประเทศมันต้องวิ่งแข่งกันคนได้ที่โหลนี่คืออยู่ที่10นะแต่นี่ที่เขาบอกคนป่วยของอาเซียนคืออะไรคือ9คนแม่งวิ่งแข่งกันไอ้คนที่10แม่งนอนติดเตียงอยู่นะคนป่วยของอาเซียนอ่ะจากแต่ก่อนที่เรามีความภาคภูมิใจว่าเราเป็นเสือตัวที่5กลายเป็นคนป่วยแล้วก็เคยเป็นอะไรนะจะเป็นลีดเดอร์ของอาเซียนอ่ะแล้วตอนนี้กลายเป็นยังไงอ่ะกลายไม่ใช่ที่โหลกลายเป็นคนป่วยของอาเซียนอ่ะมีความคาดหวังคุณผู้ชมครับอันนี้สุดท้ายสุดแล้วนะครับคือก็เราก็มีความคาดหวังว่าไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนจะขึ้นมานะฮะเรามีความคาดหวังว่ารัฐบาลจะทำประเทศให้พัฒนาประชาชนกินดีอยู่ดีโดยที่ไม่ได้ฝักใฝ่ว่าเป็นการเมืองพรรคไหนอะไรยังไงนะแต่ถ้ารัฐบาลขึ้นมาเขาต้องทำให้ได้ไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นรัฐบาลไหนต้องทำให้ได้ผมบอกงี้สมมติในครม.ที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะเรารู้ว่ามีอย่างน้อย3 ตำแหน่งใช่ไหมที่เขาทำได้ดีอ่ะตรงเนี้ยเขาคิดยังไงอ่ะถ้าเขาลงมารู้ในระบบเลือกตั้งรู้ว่าพรรคการเมืองทำอย่างนี้แล้วรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีเรื่องของผลประโยชน์มากมายที่มาแบ่งจัดสรรปันส่วนกันมาอะไรกันน่ะถ้าเขาคิดว่าจะแก้ทั้งระบบเขาอาจจะไม่เข้าร่วมแต่ขณะเดียวกันถ้าเขาคิดว่าไปแก้ไขอะไรกับระบบของประเทศไทยไม่ได้แล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ก็เป็นเพราะนั้นดีที่สุดก็คือฉันก็เป็น3 ใน 36 คนที่เข้ามาช่วยทำให้ประเทศดีขึ้นทีนี้คนไทยต้องคิดยังไงอ่ะเราต้องคิดว่าเราสามารถที่จะช่วยกันออกไปเลือกตั้งไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลือกคนที่ใช่เลือกคนที่เข้ามาทำประโยชน์ให้ประเทศชาติจริงๆเข้ามาบริหารมันทำได้ไหมมันยังทำไม่ได้แล้วระบบเลือกตั้งที่ผ่านมามันมีการตรวจสอบย้อนกลับได้รู้ได้สามารถไปกดหัวคะแนนได้คนจ่ายตังค์ก็ไปกดกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นหัวคะแนนบอกว่าถ้าพลิกล็อกฉันรู้หมดนะว่าใครกาอะไรหมู่บ้านเธอกายังไงไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไปกดลูกบ้านที่รับเงินบอกว่ามึงอย่าพลิกนะเว้ยไม่ใช่กูซวยคนเดียวมึงจะซวยด้วยนะเพราะเขาตรวจสอบได้หมดว่าใครกาใครต่อไปนี้การรับเงินหมากาพรรคที่ชอบคนที่ใช่ไม่มีอีกแล้วรับเงินหมาก็ต้องกาหมาไม่ได้กาคนที่ชอบมันไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นระบบมันเป็นอย่างเงี้ย ครับ เราจะคิดว่าไงที่จะแก้ระบบ หรือคิดว่าต้องไปอย่างนี้แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด มันก็แล้วแต่ว่าจะแก้ไขปัญหาประเทศชาติในสเกลไหนแต่ถ้าเกิดอะไรพูดตรงๆผมก็พูดอย่างเงี้ยถึงบอกว่าถ้าให้พูดออกไปอ่ะแล้วมันจะรู้สึกอะไรดีขึ้นไหมอ่ะมันก็จะมีแต่หดหู่แล้วก็จะทำไง มันก็เป็นมุมมอง ซึ่ง ใช่ นะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะอยู่ในใจของพวกเรานะครับสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้ แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ เราถามว่าคุณคิดว่ากล้าทำจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ และผลโหวตออกมานะครับโหวตมาประมาณ 6,000 กว่าโหวตคุณผู้ชมครับ ได้ร่วม 56%ไม่ได้ร่วม 33%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 11%ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ทุกการโหวตที่โหวตเข้ามานะครับหอมปากหอมคอเราจะได้ไม่หดหูมากไปกว่านี้ วันนี้ขอบคุณคุณสิทธามากนะครับ ขอบคุณครับ มากครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับทั้งหมดนี้คือถมไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ